นับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับผมคุยกับทีมงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับบอกว่าสัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะฮะเดี๋ยวเราจะเปิดพื้นที่ให้กับฝั่งของรัฐบาลเปิดพื้นที่ให้กับอีกฝั่งหนึ่งที่นะคุณผู้ชมที่ตอนนี้คุณผู้ชมหลายท่านกล่าวหาว่าเราเป็นรายการนะเป็นรายการส้มบ้างแหละนะฮะเป็นรายการที่ต่อต้านรัฐบาลบ้างแหละความตั้งใจของเราคือเราจะเปิดพื้นที่ให้แต่ที่ผ่านมานะครับก็ได้รับความยากลำบากนะในการติดต่อประสานงานแต่ไม่เป็นไรเรายังคงพยายามต่อไปอย่างเมื่อวานนี้นะท่านสวมานะสวพิสิทธิ์มานะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีและหลังจากนี้เราคาดหวังว่าจะได้รับความร่วมมือเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับแต่วันนี้ผมขอแทรกเรื่องการเมืองแต่จะมีการนิดนึงแหละแต่ขอแทรกหน่อยเพราะนี่คือผลประโยชน์ของประเทศก็คือกรณีของนายทอมแอนดรูสนะฮะอาจารย์ปริญญาบอกให้เติม S นิดนึงนะฮะเวลาพูดเพราะนามสกุลเขามีคำว่า S เติมท้ายนะครับนายทอมแอนดรูสคือใครครับเขาเป็นผู้แทนพิเศษของ UN คุณผู้ชมครับปรากฏว่าเขาตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่กัมพูชาฮะแต่การแถลงของเขานั้นต้องใช้คำนี้เขาบอกว่าเอียงกระเทเร่ครับเอียงเข้าข้างกัมพูชาอย่างเต็มที่ฮะถ้าใช้ภาษาชาวบ้านคือประจานไทยเข้าข้างโอบอุ้มกัมพูชาคุณผู้ชมครับแล้วบอกว่าเราเนี่ยแหละลุกล้ำพื้นที่กัมพูชาทำให้คนของกัมพูชาต้องอพยพหนีตายเป็นผู้พลัดถิ่นกว่า 650,000 คนเขาพูดอย่างนี้นะฮะนี่คือแถลงข่าวแบบหน้านิ่งๆแบบนี้คุณผู้ชมซีเรียสนะดูหน้าเขาซ้ำร้ายนะครับยังอ้างว่าไทยเนี่ยไปไล่ล่าบังคับแรงงานของกัมพูชาเนี่ยบังคับให้ออกไปจากประเทศกว่าอีกประมาณ 900,000 กว่าคนเดี๋ยวก่อนแรงงานของคนที่กลับไปเนี่ย 900,000 กว่าคนเนี่ยถ้าจำได้นะปีที่แล้วเนี่ยย้อนกลับไปอ่ะฝั่งรัฐบาลคุณเองคุณเซนเองบอกเฮ้ยแรงงานชาวกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยอ่ะกลับบ้านมาเถอะ 900,000 กว่าคนกี่เนี่ยล้านคนกลับมาเดี๋ยวเลยมีงานให้ทำเขาก็กลับด้วยความสมัครใจนะครับคุณผู้ชมแต่ปรากฏกลับไปแล้วเนี่ยชีวิตเขาไม่ได้ดีขึ้นไงฮะมีแต่แย่ลงคราวนี้มาชี้นิ้วด่าประเทศไทยเหรอครับว่าเราอ่ะไล่ล่าแล้วก็ผลักดันคนเหล่านี้กลับไปสู่ประเทศกัมพูชาสรุปแล้วนะครับนี่คือรายงานของ UN หรือว่าสหประชาชาติจริงหรือว่าจริงๆแล้วเป็นเพียงแค่แผนลับระดับโลกที่มีใครบางคนจ้างนะฮะจ้างให้คนนี้ที่เข้าใจว่าน่าจะเป็นล็อบบี้ยิสต์นะเพื่อมาใส่ร้ายป้ายสีเราหรือเปล่าและทำให้ประเทศกัมพูชารับบทเหยื่อใช่หรือไม่นี่คือคำถามนะครับนอกเหนือจากนี้คุณผู้ชมครับนี่คือศึกนอกบ้านใช่ไหมฮะศึกในบ้านของเราก็แหมดูภาพนี้ฮะนี่คืออยู่ในบ้านเรานะฮะอยู่ในประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมครับคืออย่างนี้เป็นปมดราม่าบังเกอร์ชายแดนที่สสพรรคประชาชนออกมาแฉครับและมีการถ่ายรูปนะฮะแล้วก็บอกนี่ทำไมมันดูบอบบางเหลือเกินใครที่อยู่ในบังเกอร์เนี่ยจามทีเดียวมันอาจจะปลิวอะไรหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้นะทำให้กองทัพออกมาโต้ทันทีเดือดนะสวนกลับยับจนเกิดวาทะร้อนฉาบอกว่าไม่ต้องเป็นหรอกครับสสแค่ทำตัวให้สมควรเป็นคนที่เกิดในแผ่นดินไทยก็พอวันนี้เดือดแน่นอนกับตัวตึงของทั้งสองท่านนะฮะท่านแรกครับหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะครับท่านพลเอกรังสีกิติยานันท์ครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับส่วนขวามือของผมนะฮะเจ้าสำนักเทพไทย นักวิเคราะห์การเมืองอิสระนะฮะและอดีตสสนะครับคุณเทพไทยเสนาพงศ์ครับสวัสดีครับคุณเทพไทยครับสวัสดีครับคุณยิ้มแบบนี้แสดงว่าคุณพร้อมฟาดคุณเซนไม่ผมเห็นในคุณบอกว่าแอนดรูแล้วต้องมี S แอนดรูต้องมี S ต้องมีสอเสือกด้วยซอเสือโอเคตัวกอไก่วิ่งไล่ไปชิดหน่อยกอไก่วิ่งไล่ไปหน่อยเร็วไปกอไก่วิ่งเร็วไปหน่อยแค่เริ่มคุณก็เดือดนะเอาอย่างนี้ผมปูพรมสั้นๆอีกทีหนึ่งนะฮะก่อนที่จะมาฟังเสียงท่านรังสีกับคุณเทพไทยคุณผู้ชมคือความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับเอาอย่างนี้มันก็มีช่วงที่มันตึงเครียดแล้วก็ผ่อนลงแล้วก็ตึงเครียดแล้วก็ผ่อนลงแต่ครั้งนี้สิครับมันเป็นประเด็นที่มันทำให้คนไทยเนี่ยเดือดมากเลยนะฮะคุณผู้ชมครับกับประเด็นผู้ชายที่ชื่อว่าทอมแอนดรูสเขาเป็นผู้เสนอรายงานพิเศษด้านสิทธิมนุษยชนแห่ง UN หรือสหประชาชาติและจริงๆคนเนี้ยเขาเป็นอดีตสส
ของสหรัฐอเมริกา แล้วเข้าใจว่าเป็นอดีตสวด้วยนะฮะของสหรัฐอเมริกาจู่ๆเขาก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่กรุงพนมเปญเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาเพิ่งตั้งโต๊ะนะฮะคุณผู้ชมครับแต่สิ่งที่เขาแถลงทำเอาฉุนฮะเพราะเขาแถลงไว้แบบนี้เอาประเด็นแรกก่อนนะนายแอนดรูส์คนเนี้ยเขาบอกว่ามีชาวกัมพูชาต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่นถึง 650,000 คนเพราะกองทัพไทยได้รุกล้ำและยึดครองดินแดนพื้นที่ของกัมพูชาจึงทำให้ชาวกัมพูชาถูกบีบบังคับให้ต้องทิ้งบ้านเรือนและที่อยู่อาศัยมิหนำซ้ำนะฮะยังมีแรงงานกัมพูชาอีกราวๆ 900,000 คนในไทยที่ได้รับผลกระทบและถูกบังคับให้เดินทางกลับประเทศผมพูดไม่เท่าไหร่ฟังเสียงจริงเขาเลยฮะ It's imperative that Thailand and Cambodia work together to expedite the return of displaced civilians. They need and they deserve to go home. The human rights concerns associated with the conflict are hardly limited to displacement. Residents of the relocation site told me that they had lost their jobs, they had lost their possessions, and that they are deeply worried about how they will feed their families. Over 900,000 Cambodian migrant workers have returned from Thailand. Their vocational skills do not match economic needs here in Cambodia, and many of them remain unemployed. Many of them remain unemployed 900,000 Cambodians กำลังจะบอกว่ามีประมาณ 900,000 คนใช่ไหมครับที่กลับประเทศไปแล้วตอนนี้หลายคนใน 900,000 คนนะครับตกงานไม่มีงานทำ It's not our problem มันไม่ใช่ปัญหาของเราครับ It's Cambodia's problem มันเป็นปัญหาของกัมพูชาครับแล้วเขาบอกนะครับผู้ประโยคนี้นะฮะบอกว่า they need and deserve to go home เขาบอกว่าคนเหล่านี้ผู้พลัดถิ่นนะฮะเขาบอกเขาจำเป็นและควรค่าแก่การได้กลับบ้าน Well Mr. Tom Andrews they are home พวกเขาอยู่บ้านแล้วอยู่กัมพูชาแล้วก็บ้านเขาไงคือกัมพูชามันไม่ใช่ประเทศไทยและพูดในทำนองนี้คืออะไรฮะเหมือนอยากจะให้เราแบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะบ้านของเขาคือประเทศไทยแล้วให้กลับมาประเทศไทยเหรอ no ไม่ใช่ they are home อย่างนี้ฮะท่านรังสีมองประเด็นนี้อันเนี้ยเป็นข้อมูลที่เราเป็นฝ่ายรับอยู่นะเพราะเราไม่ได้พูดอะไรออกมาเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้แน่นอนเราโต้กลับแต่การจำของคนในเวทีโลกเนี่ยมันจำไปแล้วว่าไทยเนี่ยเป็นผู้รุกรานไปรังแกเขาไล่คนกลับไปทำไมมีพลุกพลัดติด600,000 กว่าคนท่านมองว่าคนนี้เป็นล็อบบี้ยิสต์หรือเปล่า คือแบบนี้ที่ทอมแอนดูพูดเนี่ยมันมี 2 ประเด็น คือหนึ่งมันบอกว่าให้เอาผู้ลี้ภัยกลับมาสองเนี่ยมันบอกว่าไทยเนี่ยทำให้คนตกงาน 900,000 มันต้องแยกเป็น 2 ส่วนที่ไอ้ทอมแอนดูมันพูดนะครับคือไอ้ที่บอกว่าเป็นผู้ลี้ภัยเนี่ยมันหมายถึงไอ้คนที่ออกจากหมู่บ้านหนองจานหนองยักษ์แก้วไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ผู้ลี้ภัยมันเป็นผู้บุกรุกแล้วมันเจอเราเนี่ยไล่กระทืบออกไปนะครับเพราะว่าเหตุการณ์บ้านหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ UN เองเนี่ยเข้ามาขอไทยเพื่อใช้เป็นศูนย์ในการแจกจ่ายอาหารแล้วก็แจกจ่ายยาในช่วงที่เวียดนามกับเขมรแดงมันซัดกันก็ไอ้ฮุนเซนเป็นคนเอาเวียดนามมาอันนี้ UN เนี่ยทำไมเขามาขอพื้นที่ที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วเหตุผลคือว่าในบ้านหนองจานหนองยาแก้วเรียนรู้ว่าเป็นเขตอธิปไตยของไทยถ้าเกิดเขาไปตั้งศูนย์อพยพหรือศูนย์แจกจ่ายอาหารแจกจ่ายยาในเขตของกัมพูชาเขาถือว่าเป็นเขตพื้นที่สู้รบมันเกิดอันตรายกับประชาชนอันนี้พอไอ้ประชาชนพวกนี้มันมารับอาหารรับยาทุกๆวันมันก็บอกกูไม่กลับแล้วกางเต็นท์มาอยู่ตรงนี้เลยนะครับมันก็เลยเกิดเหตุว่าพอมาอยู่ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยกลับกลายเป็นว่าทุกคนก็คิดว่าอยู่มาเลยแล้วส่วนหนึ่งก็คือเราเนี่ยปล่อยป่าละเลย 30-40 ปีแต่ทั้งหมดเนี่ยที่ไอหมู่บ้านหนองจานหนองยาแก้วมันอยู่ยงคงกระพันไอกำนันลีลูกน้องคนสนิทของไอฮุนเซนมาปกครองที่นี่เพราะว่าไอตรงเนี้ยมันเป็นเส้นทางผ่านในการขนสินค้าหนีภาษีของเถื่อนว่ากันเถอะค้าแรงงานทาสยาเสพติดนะทุกชนิดเลยไม้เถื่อนนะของเถื่อนต่างๆเนี่ยมันก็เลยเอาไอ้คนหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยมาเป็นโล่มนุษย์แล้วมันจะขนตอนเที่ยงคืนผมบอกให้หลังเที่ยงคืนไปเนี่ยมันจะขนยาวเลยแล้วขนมานานแล้ว34 ปีเนี่ยเขารู้กันทั้งนั้นนะครับแล้วเราก็มีไอ้การเฮงซวยที่ไปรับสวยของไอ้พวกนี้เพราะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นเขาเรียกว่าแหล่งเงินแหล่งทองของไอ้ฮุนเซนมันนะ
เพราะฉะนั้นที่มันพูดอะผิด คือไอ้คนพวกเนี้ยมันไม่ใช่ผู้ลี้ภัย มันเป็นผู้บุกรุก แล้วโดยเฉพาะคุณรู้ว่าบ้านหนองจานหนองยะแก้วเนี่ยมันเป็นเขตป่าสงวน เพราะฉะนั้นมันจะโดน2 คดีหนึ่งลุกล้ำอธิปไตย2มันลุกล้ำป่าสงวน อันนี้คือกรณีที่ไอ้ทอมแมนดูมันพูด ซึ่งมันไม่รู้เรื่องอ่ะมันก็เป็นฝรั่งที่มานะอาจจะรับเหมาไอ้ฮุนเซนมาเบ็ดเสร็จรอบนี้ แต่อันนี้ให้ความเป็นธรรมกับเขาเพราะจริงๆเขามีประสบการณ์เขาเข้าใจพื้นที่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราค่อนข้างดีนะฮะ ไม่ มันเข้าไปพม่ามันก็ไปทำความวุ่นวายพม่าเขา เอ้า เรื่องสิทธิมนุษยชนไอ้นี่มันเคยไปเข้าไปในพม่าแล้วไปคุยเรื่องสิทธิมนุษยชน ซึ่งมันก็โดนทหารพม่าด่ามาเพราะทหารพม่าไม่สนใจมันก็ไปเรื่ององซานซูจีทั้งมันนะครับ อ๋อเพราะฉะนั้นมันเป็นอาชีพเขาใช่ไหมฮะ ก็รับเหมาอ่ะแล้วมันก็ รับเหมา คืองานนี้ โอเค คือมันก็มีไอ้สัญญากันว่า อ่า มึงจะต้องออกมาแถลงเป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็ส่งรีพอร์ตให้กับ UN แล้วมึงก็มารับรางวัลกับไอ้ฮุนเซนมันก็มีเท่านั้น เพราะฉะนั้นท่านรังสีมอนนี่คือรับจ้างมาให้มาทำอย่างนี้อยู่แล้วแหละเนี่ยชัวร์ ไม่ มันเพียงระยะอยู่แล้ว คุณ โอเค เป็นคนที่มาหาข้อมูลเพื่อคุณจะไปส่งข้อมูลให้คณะกรรมการสิทธิ์ที่ UN คุณมีสิทธิ์อะไรมาแถลง อืม นี่ถ้ากับเอาความลับมาเปิดเผยนะ อืม นะเพราะว่าถ้าเกิดมึงส่งรีพอร์ตไปแล้วเกิด ครั ค บ ณะกรรมการสิทธิ์ที่ UN เนี่ยเขาคิดว่าโอเค เขาก็จะเรียกกระทรวงต่างประเทศไทยไปชี้แจง มันไม่มีทางหรอกว่าไอ้คำพูดของไอ้ทอมแอนดูแล้วเขาจะเชื่อทั้ง UN ครับ คราวนี้เรื่องที่สองที่มันบอกว่าการที่ไทยเนี่ยทำให้คนกัมพูชาเนี่ยตกงาน 900,000 อันเนี้ยมันคือไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันคิดว่าตอนที่มันลบกับไทยเนี่ยแล้วมันเรียกแรงงานพวกนี้กลับไปเราจะเดือดร้อน ถูก นะโดยที่มันน่ะให้ญาติพี่น้องน่ะทั้งโทรศัพท์ทั้งส่งข้อความมาว่าถ้าไม่กลับเนี่ยฮุนเซนมันจะยึดที่ดิน ของไอ้ตระกูลพวกเนี้ยไอ้คนที่มาอยู่ในเมืองไทยไม่กลับเนี่ยคือ ครับ พ่อแม่อะไรมึงถูกไล่หมดผัวเมียเนี่ยสองเนี่ยมันจะถอนสัญชาติกัมพูชา ไอ้พวกนี้มันเลยจำเป็นต้องกลับไงแล้วทุกวันนี้เนี่ยมันก็อวดดีคือกลับไป 950,000 คนที่คือตามตัวเลขที่ผ่านตมเรา อ่า สรุปแล้วมันตกงานเนี่ย 850,000เพราะไอ้คุณเซนมาหางานได้แค่100,000 แล้วรวมถึงในประเทศของมันเนี่ยนะ ฮะ มันตกงานหมด 3 ล้านคนคุณรู้ป่ะ อุ้ย เพราะฉะนั้นไอ้การตกงานของไอ้คนกัมพูชาไอ้ทอมแอนโดมึงฟังเอาไว้ มันเป็นความเฮงซวยของไอ้คุณเซน ฮะ ที่มันไปหารชาติบ้านเมืองได้ระยำตำบอลแบบนี้คุณเข้าใจป่ะ ครับ เพราะฉะนั้น ชัดเจน เอานี้มึงจะรับงานรับอะไร มึงดูตามาตาเรือด้วยดูข้อมูลด้วย เพราะแบบเนี้ยทำให้เสียชื่อ UN น่ะถูกไหมครับ ถูกครับคุณเทพไทยแน่นอนแหละเขาต้องรู้ว่าเขามีข้อมูลแหละ แต่การที่ยอมที่จะมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วพูดเข้าข้างกัมพูชา โดยที่ไม่ได้พูดถึงฝั่งไทยเลยนะฮะท่านศรีศักดิ์ยังบอกเลยนะครับเฮ้ยสิ่งที่ร้ายแรงมากๆนะนี่คือแค่พูดความเท็จออกไปแล้วนี่คือร้ายแรงแล้วนะแต่ร้ายแรงอีกอันหนึ่งคือไม่ยอมพูดความเสียหายฝั่งเราเลย อันนี้ล็อบบี้อิสในการส แน่ ร้าง นอนเป็นล็อบบี้ยิสต์ อ่า แต่ผมก็ผิดมารยาทนะ ฮะ ผิดมารยาทเพราะว่าคือคุณเป็น ครับ ผู้ที่มาหาข้อมูลเพื่อจะนำเสนอ UN เนี่ย อืม แล้วก็ข้อมูลจริงๆนี่เขาเพิ่งมารับตำแหน่งเมื่อเมษายนที่ ฮะ ผ่านมา 69 นะ ฮะ ประกอบจากนี้เขาก็อยู่ที่ อ่า ของพม่า ครับ แล้วก็เป็นผู้แทนคุณว่าเป็นผู้แทนนี่ถ้าบ้านผมก็เรียกผู้แทนร้าง ผู้แทนร้างก็คือไม่ได้เป็นมานานมากแล้วสส อ่าฮะ สสร้างอะนะ อ่าๆ เขาเป็นเมื่อปี 35 30 กว่าปีแล้ว ของสหรัฐอเมริกา ของอเมริกา และตอนนี้เนี่ยหน้าที่เขาก็คือเป็นผู้แทนด้านสิทธิมนุษยชน คราวนี้เนี่ยสิ่งที่เขานำเสนอเนี่ยผมว่ามันขาดความน่าเชื่อถือเนี่ยเพราะว่าคือข้อมูลที่เขาจะไปนำเสนอต่อสหประชาชาติเนี่ยมันต้องรอบด้าน ก็เหมือนกับรัฐมนตรีศรีอาศักดิ์ว่า คุณนั่งเขียนเอง คุณพูดเอง คุณมโนเอง คุณนั่งเทียนเอง แล้วคุณไปรายงาน เพราะฉะนั้นหน้าที่ของประเทศไทยก็ต้องแจ้งต่อสหประชาชาติ ว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเท็จ และวิธีการได้มาเนี่ยมันขาดความน่าเชื่อถืออแล้วก็ต้องประท้วงว่าต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งกับไอตัวแทนสหประชาชาติเนี่ยที่เอาความเท็จไปพูดในที่ประชุมเนี่ยก็ต้องโต้กลับไงไม่งั้นประเทศไทยเราเสียเปรียบคือแน่นอนที่สุดอะตอนนี้เราสุภาพบุรุษไง ครับ แต่ว่าฮุนเซนมันก็มีเงินอยู่เล็กๆน้อยๆมันก็ไปจ้างนี่แหละจ้างล็อบบี้ยิสต์เนี่ยมันก็ทำยังไงก็ได้ขอให้เรื่องของมันเนี่ยเข้าสู่ประชาคมโลกให้ได้ สู่เวทีสากลให้ได้ อย่างน้อยที่สุดมันก็เอาประเด็นเนี้ยมาโม้มาโฆษณาเนี่ยนี่ผมว่ามันเอาจากคลิปข่าวเนี้ย ฮะ ไปเผยแพร่ในกัมพูชาไง ฮะ สร้างคะแนนนิยมไงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมต่างชาติเขาโอเคกับเราไงเขาข้าวข้างเรานะไอ้เสียมเนี่ยแย่แล้วตอนเนี้ย แต่การที่ต่างชาติยอม จริง ๆ เขาน่าจะเป็นคนที่มีความรู้นะคุณทอมแอนดรูส์เนี่ยน่าจะมีความรู้พอสมควรเลยนะ แต่การที่
ยอมที่จะทำเสียมารยาทคือตั้งโต๊ะแถลงโดยที่ไม่มีข้อมูลของฝั่งไทยเลยเอาแถลงฝั่งกัมพูชาอย่างเดียวเท่ากับว่ายอมเป็นเครื่องมือ คุณ ทางการเมืองให้กับ แน่นอน คนมีความรู้ใช่ไหมมันขายตัวก็มีเยอะแยะคนบ้านเราคนบ้านเราที่มีความรู้ก็เยอะแยะยอมขายตัวขายอุดมการณ์ก็เยอะแยะแล้วคุณว่าฝรั่งไม่มีพวกฝรั่งขี้นกไงผู้อีกคุณไปเรียกเขาฝรั่งขี้นกเดี๋ยว ก็บ้านผมก็เรียกฝรั่งขี้นกฝรั่งแกงไตปลาฝรั่งเนี่ยนี่แหละพวกฝรั่งแบบนี้แหละเพราะอย่างนั้นเนี่ยก็ยอมขายไงยอมขายตัวขายอุดมการณ์ก็เป็นทาสเงินนะคุณว่าฝรั่งไม่ชอบเงินฝรั่งไม่จ่ายเงินเหรอฝรั่งก็จ่ายเงินก็คุณเซ็นเอาเงินไปจ้างมันก็เอาดิแล้วมันก็ตกงานมาตั้งนานแล้วก็มาเป็นอาชีพเป็นผู้รายงานข่าวอย่างนี้พอเจอคุณเซ็นยื่นตังค์ให้มันก็ทำหน้าที่เพราะประเทศไทยเราก็ต้องโต้ตอบต้องตอบโต้เอาอย่างนี้ว่าต้องตอบโต้อันนี้มันก็มีนักวิชาการหลายท่านนะที่ออกมาบอกนะรวมถึงสังคมด้วยนะท่านรังสีก็บอกเดี๋ยวก่อนนะไอ้ไทยเราตั้งรับอย่างเดียวคือเป็นสุภาพบุรุษอย่างเดียว ใช่แต่จริงๆทั้งที่มันก็มีข้อมูลนะฮะที่กัมพูชาจริงๆถ้าไปยกพรมขึ้นมาเนี่ยโอ้โหซุกอยู่ใต้พรมเต็มไปหมดเลยมีแต่ปัญหาไม่ว่าจะเป็นพวกสแกมเมอร์เองก็ดีทุนแก๊งอะไรแก๊งเทาคอเซ็นเตอร์ค้ามนุษย์มีมากมายเลยอะทำไมไม่หยิบขึ้นมาแล้วเราโจมตีเขาก่อนอันนี้คือคำถามนะฮะว่าท่านสองท่านคิดอย่างไรกับนักวิชาการหลายๆท่านที่บอกว่าเฮ้ยจริงๆเราควรจะรุกบ้างไม่ใช่รับอย่างเดียวและทางฝั่งไทยเรารับยังไงกับเหตุการณ์ที่นายทอมแอนดรูส์ออกมาพูดแบบนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับติดตามรวมถึงประเด็นกองทัพกับพรรคประชาชนซัดกันนัวเรื่องของบังเกอร์ชายแดนนะฮะพักสักครู่ครับสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสแก้ลมวิงเวียนยาหอมเม็ดซองแดงเวชพงศ์โอสถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปกลับมาต่อนะครับตัววิเทียนช่วงนี้ครับยังอยู่กับคุณเทพไทยและท่านพลเอกรังสีนะครับอย่างนี้ฮะเดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มเติมทางด้านของพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนะครับออกมาชี้แจงในส่วนของกัมพูชาประชาชนกัมพูชาที่ไม่สามารถกลับเข้าแหล่งพำนักเดิมได้นะฮะท่านยืนยันอย่างนี้มีจำนวนเพียง 4,690 คนเท่านั้น 4,690 คนเท่านั้นนะฮะที่เขาบอกว่า 650,000 คนที่นายทอมแอนดรูส์พูดนะฮะแต่จริงๆข้อมูลของเราคือ 4,690 คนส่วนประเด็นแรงงานชาวกัมพูชาที่เดินทางกลับประมาณ 900,000 กว่าคนนี่นะฮะขอยืนยันว่าแรงงานดังกล่าวได้เดินทางกลับด้วยความสมัครใจจากการเชิญชวนของรัฐบาลกัมพูชาเองนะครับก็ว่าจะสื่อสารไปทางด้านของนายทอมแอนดรูส์นะครับท่านวินไทยยังบอกอีกว่าส่วนประเด็นตัวเลขผู้พลัดถิ่นที่กัมพูชาพยายามที่จะให้ข้อมูลบิดเบือนเนี่ยก็คือนายทอมแอนดรูส์เนี่ยพยายามที่จะบอกบิดเบือนก็คือมีมากกว่า 650,000 คนถูกต้องไหมครับความเป็นจริงแล้วฝ่ายไทยต้องอพยพคนไทยหนีภัยสู้รบเกือบ 500,000 คนเช่นเดียวกันนะฮะตั้งแต่อย่างที่ท่านรังสีบอก 4-50 ปีที่แล้วใช่ไหมฮะที่เขมรเขามีปัญหากันนะเขมร3 ฝ่ายอะไรใช่ไหมฮะเวียดนามกับเขมรแดงใช่ไหมฮะแล้วเราคนไทยกันเองอ่ะเราก็ต้องมีการพลัดถิ่นกันเองจริงๆอันนี้ตัวเลขจริง 400,000 กว่าเกือบ 500,000 คนนะครับเพราะฉะนั้นนายแอนดรูส์ที่ประเมินพูดเนี่ยก็คือพูดแค่ฝั่งของกัมพูชาไม่ได้พูดของฝั่งไทยเลยนะครับและลักษณะบอกว่าเราเริ่มต้นความขัดแย้งและรุกล้ำพื้นที่อธิปไตยของกัมพูชาอันนี้เขาพูดนะฮะนายทอมแอนดรูส์พูดครับท่านรังสีครับเราถึงเวลาหรือยังฮะที่จะเอาเริ่มก่อนได้ไหมอย่ามาเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวคือแบบนี้ตามกฎหมายของ UN ข้อ 51 เนี่ยถ้าเกิดว่ามุดกับไอกัมพูชาเนี่ยมันโจมตีเราด้วย RM 70 BM 21 PR 03หรือปืนใหญ่ตาจรอาวุธหนักเข้ามาครับในมาตรา 51 เนี่ยของ UN เนี่ยเราสามารถมีสิทธิ์ป้องกันตัวเองเพราะนั้นรอบนี้ที่ผมบอกว่าบางคนยังไม่เข้าใจว่าทำไมต้องรอให้กัมพูชามันโจมตีก่อนครับคุณเข้าใจไหมว่าคุณก็รู้แล้วนิสัยฮุนเซนเป็นแบบนี้ยิ่งถ้าคุณไปโจมตีก่อนนะผมว่ามันกับไอ้ฮุนมันเน็ตคงไปนั่งร้องไห้หน้า UN ที่นิวยอร์กเลยว่ามันถูกเรารังแกเพราะนั้นตอนนี้กองทัพเราบกเรืออากาศพร้อมแล้วนะฝ่ายปกครองพร้อมแล้วที่จะไปปฏิบัติตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังนะ
กองทัพบกกองทัพเรืออากาศเราพร้อมแล้วที่จะไปปฏิบัติตามแผนทั้งตีโต้ตอบลุกออกนอกประเทศ ครับ แล้วก็ทำลายจุดยุทธศาสตร์มัน เพราะฉะนั้นเรารอมันอย่างเดียวว่ามันจะโจมตีเราเมื่อไหร่ ถ้ามันโจมตีเราปั้งเอายิงมาปุ๊บไปบัตรตามแผนเลย แล้วมันก็จะพูดไม่ออกไอ้ทอแอนดูมันก็ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่าอันนี้เราไปบัตรตามกฎบัตรของ UN ในข้อ 51 ซึ่งมันน่ะทำงานอยู่ คุณเข้าใจไหมคุณเล่นกับไอ้พวกเนี้ยมันคุณต้องเล่นแบบเนี้ย แล้วเรื่องของข้อมูลข่าวสารนะครับแทนที่จะปล่อยให้เขาโจมตีเราทำให้เราเสียรางวัลทางการข่าวทางการทูตทางการต่างประเทศ คุณคิดถึงสภาพไหม UN มันตั้งอยู่ที่นิวยอร์กอยู่ในประเทศสหรัฐเองเนี่ยยึดเงินทั้งไอ้เฉินเจอนะยึดเงินไอ้ออกยามัน แล้วสหรัฐก็บอกว่าเป็นสแกมเมอร์เพิ่งส่ง FBI มาเจอนายกเรา แล้ว FBI มันก็ไปตบกระโหลกคุณเซนอันนี้ว่ามึงจะต้องรีบจัดการนะจีนก็ไล่กระทืบมันที่สิวนุวิวแล้วคุณคิดว่าคนอย่างคุณเซนมันจะมีศักดิ์ศรีหรือมันจะมีเกียรติอะไรที่เขาจะเกรงใจมันถูกไหมครับเพราะมันก็เป็นเจ้าพ่อสแกมเมอร์ไอ้เฉินจือก็คายมาแล้วว่าสแกมเมอร์ตลอดแนวชายแดนที่ทั้งโอซาเมดทั้งช่องจอมช่องสายตะกูช่องสังงามช่องอ่านมามันเป็นของไอ้ฮุนเซนทั้งนั้นเลยไอ้ฮุนเซนอยู่เบื้องหลัง ทั้งในพนมเปญทั้งปอยเป็ดแล้วคุณคิดว่าใครจะเชื่อมันก็ทำมันไปเรื่อยแล้วมันก็จ้างฝรั่งมาแบบนี้เหมือนกับมันจ้างฝรั่งมาทำอะไรไอ้ยูไอ้น่ะอะไรนะอันครอสอ่ะนะที่มันคุยหนาว่าไอ้ฝรั่งมันจ้างมา2 คนเนี้ยชนะทำให้ตีมอลชนะออสเตรเลียมาแล้วแต่พอถึงเวลาจะเอาจริงๆกำลังจะไปบัตรมันเสือกมาบอกว่าเอานี่ได้มาอันครอสก็ส่วนอันครอสแต่ทรัพยากรใต้พื้นเนี่ย50-50กับมันคือแบ่งกันเลยเอาจะทำตาม EU 44ก็เพราะมันรู้ไงว่าถ้าใช้อันครอสแล้วการแบ่งเขตทะเลของประเทศทะเลต่อเนื่องหลายวิฝั่งมันนะไม่มีน้ำมันไม่มีก๊าซแล้วมันก็ไปหลอกคนไปหลอกบริษัทเขาไว้เอาเงินมัดจำแล้ว 5,000 ล้านเหรียญคุณรู้ป่ะเป็นเงิน165,000 ล้านบาทตอนนี้เขาทวงมันอยู่เนี่ยมันถึงออกมาเต้นแรงเต้นกาอยู่เพราะว่าพอเราฉีก MU44 ปุ๊บฝันมันสลายทันทีแล้วก็ทวงเงินมันก็ไม่มีเงินใช้ให้มันให้เขาตอนนี้นี่คือปัญหาของคุณเซนคือความจริงที่คนไทยต้องรู้อ่ะ ถ้าอย่างนี้คุณเทพไทยมองว่าเราสื่อสารแทนที่เราจะตั้งรับอย่างเดียวเรารุกบ้างหมายความว่าเอาสิ่งที่มันซุกอยู่ใต้พรมของกัมพูชาเนี่ยออกมาแล้วก็ซัดเป็นแคมเปญซัดออกมาเลย ใช่ ไม่ต้องชี้แจงก็ซัดออกไปเลยบอกเนี่ยคุณรู้ไหมทุนเท่าที่กัมพูชาเป็นยังไง โอเคแหล่งสแกมไปเลยแล้วก็เริ่มเลยไหมดีไหม คือผมก็คิดว่าต้องเริ่มต้นจากที่เขาใส่ร้ายเราก่อนนะครับคือเกมนี้เนี่ยคุณต้องอ่านว่าเกมนี้มันเป็นเกมของงุนเซนมันเป็นเกมการเมืองภายในประเทศมันชัดๆแล้วมันก็จ้างไอ้แอนดรูเนี่ยนะไปพูดแล้วเอาประเด็นเนี้ยนะแล้วมาขยายผลในประเทศกัมพูชาเพราะสิ่งที่มันดำเนินการที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้คนกัมพูชาเนี่ยไม่ยอมไงกัมพูชาต่อต้านมันปรากฏการณ์ที่มันอ้างว่าคนกัมพูชา 900,000 คนตกงานเนี่ยก็เหมือนคุณว่าก็มึงอะไรเป็นคนพาเขาไปแล้วมึงหลอกเขาว่ามาดิมีงานมีแรงงานมึงให้ข้าวสารบ้างให้อะไรบ้างแล้วพอสุดท้ายไปอดอยากอยู่เห็นไหมล่ะพออยากมันก็โบยใส่ไทยพอโบยใส่ไทยมันพูดอาจจะไม่เชื่อมันก็จ้างแอนดูเนี่ยไปพูดใน UN แอนดรูส แอนดูเจอใส่ตัว S เยอะๆเพราะมันเสือกเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาอันนี้แอนดูเนี่ยมาใช่ไหมมาโฆษณากับคนกัมพูชาไงว่าเห็นไหมเนี่ยที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ระดับสากลเขาก็ยอมรับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเราต้องชี้แจงตอบโต้ไงตอบโต้เราต้องตอบโต้เลยต้องแฉให้หมดเลยตาต่อตาฟันคือเราสุภาพบุรุษมากสังเกตมาที่ผ่านมาเราคิดว่าเรื่องมันเรียบร้อยแล้วไงเราก็ไม่ได้ขยับอะไรมากนะถ้าพูดก็พูดนะเราก็ไม่ได้ขยับอะไรมากก็เพิ่งมีเรื่องเนี้ยพอมีข่าวว่าไอ้ทอมแอนดรูเนี่ยมาใส่ร้ายไทยก็เริ่มขยับท่านเสียศักดิ์ก็เริ่มออกมาพูดอีกเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้เนี่ยลุกต่อเลยท่านเสียศักดิ์เอาคืนเลยแล้วก็คิดดอกเบี้ยด้วยโอเคอย่างนี้ไหนพูดถึงท่านเสียศักดิ์แล้วเดี๋ยวไปฟังท่านนิดนึงนะฮะว่าท่านตอบโต้อย่างไรแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อนิดนะฮะฟังครับซึ่งมันมีหลายประเด็นที่เราไม่เห็นด้วยแล้วเราไม่ยอมรับนะครับในหลายสิ่งที่ปรากฏในรายงานของนายทอมแอนดรูส์
ตามที่เขาได้แถลงข่าวที่กรุงพนมเปญนะครับ ประเด็นแรกที่อยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบก็คือว่ารายงานของนายแอนดรูส์ที่มีการแถลงข่าวออกไปนั้น ไม่ใช่เป็นรายงานของสหประชาชาตินะครับ อันนี้ต้องชี้แจงนะครับ เป็นรายงานของนายแอนดรูส์นะครับเกี่ยวกับสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในกัมพูชาตามอานัดที่เขาได้รับจากคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินะครับ นี่นะฮะเป็นบางช่วงบางตอนที่ท่านศรีศักดิ์ออกมาตั้งโต๊ะแถลงตอบโต้เลยนะครับก็คือเมื่อวันที่ 3 สิงหาคมนะครับคุณผู้ชมครับท่านศรีศักดิ์บอกนะสรุปงี้นะบอกว่าสิ่งที่นายทอมแอนดรูส์คนนี้เป็นคนรายงานเนี่ยนะเป็นเพียงรายงานความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะของเขาเท่านั้นยังไม่ใช่เป็นรายงานที่ออกมาเป็นทางการของ UN แต่อย่าลืมนะครับว่าเขาก็คงต้องมีน้ำหนักประมาณนึงแหละให้กับ UN ถูกต้องไหมครับเพราะเอารายงานของเขาแล้วส่งไปที่ UN แล้ว UN ต้องมาตรวจสอบอีกทีนึงคุณเทพไท ก็ ยมอง ม ไง อบหมายก็บอกเป็นอานัดของคณะกรรมการมนตรีของสหประชาชาติได้มาหาข้อมูล แต่ว่าเมื่อได้ข้อมูลแล้วไทยก็ต้องชี้แจงไง คุณทูตเสียศักดิ์ผมเนี่ยนะรัฐมนตรีเสียศักดิ์เนี่ยแกพูดดีมากคุณดูเวลาแกพูดแกจะไปทันเขาได้ไงอ่ะพูดเนิบช้าๆอย่างเงี้ย อ้าวคุณเทพไทยไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวท่านก็เสียกำลังใจท่าน ก็ไม่ผม ท่าน ไม่ เบทิโร่ท่านก็โอ้โหฟาดฟัน กับต่างชาติได้นะ เอาไว้มันกระตือรือร้นหน่อย เอามาถึงลุกกว่านี้หน่อยอย่างนี้เหรอฮะ เวลาการพูดการอะไรเนี่ยกระฉับกระเฉงหน่อยแต่ถ้าพูดตามมารยาทการพูดไงคุณดูดิเวลาพูดแกพูดดีไหมแกพูดเพราะพูดดี ฮะ แต่ว่าพอเทียบไอ้ทอมเมนดูดูไอ้ทอมเมนดูดิใส่เป็นไฟเลยเพราะฉะนั้นเวลาตอบโต้เนี่ยทูตเสียศักดิ์ก็ต้องทันทีทันฟันเอาชัดเจนครับเลยชัดหนักๆ อันนี้คือตอบโต้ถูกต้องไหมครับ ใช่ แต่เราควรจะนำไหมนำในการที่จะโจม ก็รุก ตี ไง รุกมารุก แฉ ยังไง ข้อมูลเราอย่าไปใส่ร้ายเขา ไม่ใส่ร้าย ไม่ใส่ร้าย เราไม่ได้ เอา ทำนิ ข้ สั อย แบบ มูล เขา ข้อเท็จจริงมาแล้วก็พูดไปเลย ว่าไอ้ที่มันอพยพไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราไล่มันมาอยู่ในที่ไทยมานานแล้ว มันอยู่มาจนคิดว่าบ้านมัน เพราะมันมาอยู่ 40 ปีไงแล้วคนที่เกิดในประเทศไทย 40 ปีเนี่ยมันก็คิดว่าบ้านมันที่มันนะเพราะมันเกิดอยู่ที่นี่ไง40 ปีแล้วไงเราใจดีเกินไปไงกันนี้ก็ไล่กลับแล้วก็ชี้แจงสหประชาชาติว่าที่เนี้ยคุณและสหประชาชาติเลยมาขอ โอเค มาขอเป็นที่ อ่ะ มาเป็นค่ายพักอพยพ ก่อนที่ผมจะกลับไปที่ท่านรังสีคำถามเดียวกันที่จะถามท่านรังสีนะฮะถามคุณเทพไทยนะฮะเราควรจะจ้างล็อบบี้บ้างไหมแต่เราไม่ได้จ้างเพื่อที่จะให้ไปบิดเบือนความจริงนะจ้างมาเพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงให้เราแล้วพูดความจริงออกไป โดยปกติก็มีอยู่แล้ว นี่มีอยู่แล้วเหรอฮะ ไม่โดยปกติเนี่ยเราก็ทำกันอยู่แล้วในเรื่องสำคัญเนี่ยนะแต่ว่าตอนนี้ให้กระทรวงต่างประเทศเขาชั่งน้ำหนักนะว่าโอเคควรจะใช้ไหมถ้าศักยภาพกระทรวงการต่างประเทศพอฝีมือเราพอก็ไม่ต้องจ้าง ถ้าหากว่าจำเป็นต้องจ้างก็ต้องจ้างอันนี้เราไม่รู้ภายในนะเราก็ไม่รู้เรื่องการทูตเป็นเรื่องของเขาแต่ว่าเอาอย่างไรก็ได้ก็ตามอย่าให้ประเทศไทยเสียเปรียบ คุณรังสีท่านรังสีมองไงครับเราควรจะรุกบ้างไหมแทนที่เราจะรับอย่างเดียว ไม่คือแบบนี้คณะกรรมการสิทธิ์ของ UN เนี่ยคุณอย่าลืมว่ามันไม่ใช่มีเฉพาะไออันดูที่เข้ามา คณะ AOT โดยมีตัวแทนทุกชาติเลย ที่เข้ามาดูบริเวณชายแดนเขาเห็นข้อมูลทั้งหมดอยู่แล้ว คุณเคยเห็นไหมว่าการปะทะ2 รอบ UN เคยตำหนิอะไรเราหรือเปล่า ทั้งที่จริง ๆ แล้วเราทำลายบ่อนมันเกลี้ยงเลยนะ แล้วเราลุกออกนอกประเทศคราวที่แล้วด้วย คุณเห็น UN เคยตำหนิไทยไหมไม่มีเหมือนกันน่ะแล้วคุณต้องคิดว่าคณะกรรมการสิทธิ์เขาไม่ได้โง่นะยายแอนดูเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันรายงานเท็จแบบนี้คุณคิดว่าเขาไม่รู้อ่ะใช่ไหมแล้วเอาเหมือนกับคุณอ่ะเวลาคุณให้ลูกน้องคุณไปสืบข่าวอะไรก็ช่างเนี่ยในเชิงว่าเกี่ยวว่ามึงไปหาข่าวในเรื่องนี้ แล้วมันมารายงานคุณแบบเบี้ยบุดคุณคิดว่าคุณไม่รู้ว่าที่มันพูดนี่มั่วมันเป็นไปไม่ได้แอนดูก็เหมือนกันใช่ไหมที่มันมาบอกว่าผู้ลี้ภัยเนี่ยจะต้องมีสิทธิ์กลับที่ถิ่นเดิมไอ้คนบ้านหนองจานหนองนาแก้วมันไม่ใช่ผู้ลี้ภัยเพราะวันนี้ไม่มีสงครามที่มันออกไปเนี่ยมันออกไปคือเราเนี่ยไล่มันออกไปเพราะมันลุกล้ำอธิปไตยเราเป็น intruder คือผู้บุกรุกเข้ามา ถูกใช่มันเป็นผู้บุกรุกมันเป็นผู้ลุกล้ำอธิปไตยมันเป็นผู้ลุกล้ำป่าสงวนตามกฎหมายไทยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ออกไปตอนที่เราสู้รบกันนะครับคุณทีม ครับ เราออกไปหลังที่สู้รบแล้วเราไล่มันที่เราเอารถไอ้แบ็คโฮไปพังบ้านมันถูกไหมครับเพราะนั้นมันไม่ใช่ผู้ลี้ภัย
มันเป็นผู้ที่โดนขับไล่จากพื้นที่อธิปไตยของเรา ซึ่ง ครับ เรามีสิทธิ์ ครับ อันนี้เราทำตามกฎบัตรข้อ 51 ด้วยนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้ใช้ความรุนแรงกับมันคุณเห็นหรือเปล่า ครับ เราก็เอารถแบ็คโฮไปไล่ไปลื้อบ้านมันก็ต้องออกไปเอง แต่การที่เราควรจะต้องจ้างล็อบบี้ที่สื่อสารเป็นภาษาอังกฤษให้ ไม่ เวที ผมว่าเปลือง ไม่จำเป็น เงิน ไม่จำเป็นใช่ไหม เปลืองเงินเชื่อผมว่าอย่าไปทำเลย โอเค คือกระทรวงประเทศเรามีบุคลากรเยอะแยะ แล้วไองานหมูอันนี้กับไอแอนดูห่วยๆนี้ คุณต้องไปเสียเงินทำไม คุณก็ชี้แจงความเป็นจริงไป เพราะจริง โอเค ๆเขาเอาภาพประวัติศาสตร์ออกมาแล้ว ครับ เขามีภาพแล้วตอนนี้ที่เขาส่งไปให้ UN น่ะ อ่า ว่ามันเป็นภาพที่ว่า UN น่ะมาขอเราแล้วมา ถูกครับ ตั้ง ใช่ ไหมแล้ว UN ก็รู้แก่ใจ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นหรอก ได้ครับ ฮะ แต่การนำรายงานนี้นะที่ทอมแอนดรูส์เนี่ยเอาไปปั้นข่าวนะเป็นโฆษณาชวนเชื่อในกัมพูชา อย่างที่คุณเทพไทยตั้งข้อสังเกตนะครับ เป็นการปลุกกระแสรักชาติเรียกคะแนนนิยม ในเรื่องของดินแดนก็เพื่อผลประโยชน์ในการเลือกตั้งกัมพูชาปีหน้าใช่หรือไม่อย่างไร เดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังคุณเทพไทยพูดประเด็นนี้นะครับและยังมีประเด็นนี้อีกนะฮะสุดท้ายสุดในกัมพูชาเนี่ยเตรียมที่จะเรียกร้อง UN ให้รับรอง MOU 43 และแผนที่ 1 ต่อ 2 แสนฮะนั่นคือเป้าหมายสูงสุดของเขาอีกอันหนึ่งฮะพยายามที่จะบอกเฮ้ยนี่แหละ MOU 43 1 ต่อ 2 แสนไทยมาเจรจาบนแผนที่ 1 ต่อ 2 แสนแต่เราไม่ยอมไม่ใช่เราคือ 1 ต่อ 50,000 พักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ สนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อย มีประโยชน์ถูกใจเหมียว กลับกันต่อนะครับผมไปเทียในช่วงนี้ครับอยู่กับท่านพลเอกรังสีและคุณเทพไทยนะครับคุณผู้ชมนายทอมแอนดรูส์คือใครครับเดี๋ยวอธิบายสั้นๆนะฮะอาจารย์ปณิธานวัฒนายากรนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศเนี่ยนะครับได้ให้ข้อมูลไว้ในหลายรายการแล้วแหละสรุปอย่างนี้ฮะทอมแอนดรูส์คนเนี้ยปัจจุบันอายุ73 ปีหลังจากพ้นจากตำแหน่งสสและสวที่สหรัฐนะครับเขาก็เปิดสำนักงานกฎหมายและที่ปรึกษาครับซึ่งมีอาชีพทำมาหากินเกี่ยวกับการรับจ้างเป็นที่ปรึกษากฎหมายรับจ้างทำรายงานให้กับองค์กรต่างๆระหว่างประเทศรวมถึงทำหน้าที่ประสานงานหรือเป็นล็อบบี้ยิสต์ให้กับกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นรายงานที่นายทอมแอนดรูส์นำรายงานออกมาตั้งโต๊ะแถลงที่กัมพูชาคุณผู้ชมมันก็คงจะอนุมานได้ว่าอันเนี้ยรับงานมาใช่ไหม มือปืนรับจ้าง มือปืนรับจ้างมาอย่างนี้ใช่หรือไม่คุณผู้ชมครับทีมงานของผมนะฮะรวมถึงผมเนี่ยเราก็ฟังนักวิชาการหลายท่านนะฮะท่านรังสีนะคุณเทพไทยนะครับก็มีการตั้งข้อสังเกตคล้ายๆกันนะครับบอกว่าประเทศไทยเรามักจะวางตัวเป็นผู้ดีถูกต้องไหมครับเป็นนักการทูตผู้ดีทำทุกอย่างตามขั้นตอนของราชการพอถูกโจมตีครั้งหนึ่งก็ออกมาแก้ต่างครั้งหนึ่งถูกโจมตีครั้งหนึ่งก็ออกมาแก้ต่างครั้งหนึ่งเหมือนเป็นฝ่ายรับซะมากกว่าแต่แน่นอนล่ะครับเวลาเขารุกมาปุ๊บเนี่ยสารแรกที่ชาวโลกเขาได้รับเนี่ยมันถูกฝังเข้าไปในความคิดแล้วเสียงมันจะดังกว่าตามแก้เนี่ยเสียงจะเบากว่า เพราะฉะนั้นทางออกของเราอย่างที่ผมถามว่าสุดท้ายควรจะต้องมีบ้างไหมไม่ได้เป็นการเสียบไม่ได้เป็นการอะไรนะฮะแต่ควรมีไหมล็อบบี้อิสหรือว่าใครที่สามารถที่จะเป็นคนเปิดประเด็นของกัมพูชาบ้าง เช่น ทุนเทาแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์หรือการค้ามนุษย์เป็นต้นทั้งสองท่านก็จะได้แสดงความคิดเห็นประเด็นนี้ไปแล้วใช่ไหมครับแต่ขอต่ออีกประเด็นหนึ่งครับกัมพูชาเตรียมร้อง UN ให้รับรอง MOU 43 และแผนที่ 1 ต่อ 2 แสนครับ อันเนี้ยผมบอกให้เป็นโอกาสทองเราเลยเพราะไอ้กัมพูชามันยกขึ้นมาเอง เป็นผมเป็นนายกอนุทินผมจะสวนมันเลยผมจะยกเลิก MOU 43 อ๋อใช้โอกาสนี้ยกเลิกเลยฮะ ถูกเพราะว่าเราไปพลาดคือเราดันเอาไอ้ตัวเนี้ยไปยื่น UN นะครับแล้วก็มันเลยกลับกลายว่ามันบอกว่าถ้าไปยื่นมันอาจจะกลายเป็นสนธิสัญญาแต่จริงๆแล้วผมเชื่อว่าบันทึกความเข้าใจคือบันทึกความเข้าใจนะเพราะฉะนั้นได้โอกาสเนี้ยในเมื่อการคำว่าบันทึกความเข้าใจคือคุณต้องเข้าใจทั้งสองประเทศพร้อมกันเอาวันนี้ไอ้กัมพูชามันเข้าใจว่าต้องยึดแผนที่1 ต่อ 2 แสนในการปักปันเขตแดนไอ้เราเข้าใจว่าต้องใช้แผนที่1 ต่อ 50,000แล้วคุณคิดว่าเหตุผลนี้ยกเลิกได้อย่างสบายๆเพราะมันไม่เข้าใจด้วยกันทั้งคู่แล้วมันทำมาคุณคิดดูเลย26 ปีแล้วลบกันมา2 รอบแล้วแล้วคุณว่าไอ้บันทึกความเข้าใจนี้มันควรจะใช้ต่อไปหรือเปล่า
แล้วจริง ๆ เราก็ควรจะยึดแบบอะไรแบบอันครอสเนี่ยก็ยกเลิก MU 44ปุ๊บเราบอกให้ใช้อันครอสมันก็เถียงไม่ออกไอ้ฮุนเซนเห็นป่ะไอ้นี่เหมือนกันแผนที่ที่เขาจะปักปันเขตแดนในโลกนี้ ครับ เขาใช้แผนที่1 ต่อ 50,000 ครับ ไอ้1 ต่อ 2 แสนเนี่ยจริง ๆ นะ เราแย้งมันได้อีกข้อด้วยว่า เราทำกับฝรั่งเศส เราไม่ทำกับมัน ครับ วันนี้ฝรั่งเศสหมดสภาพที่เป็นเจ้านานิคมไปแล้วส่วนที่สัญญานี้ต้องยกเลิก โอเค คุณเทพไทยมองให้ MOU 43 คือจริงๆเนี่ยท่านพลเอกรังสีเสนอให้ยกเลิกเนี่ยมันจะยากไง มองต่างใช่ไหมฮะ ไม่ใช่เพราะประเทศมันยากก็คือว่ากระทรวงการต่างประเทศ เรื่อง MU 43เนี่ยกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยยืนกระต่ายขาเดียวไม่ยกเลิกเราก็เห็นนี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งทัศนคติของท่านศรีอาศักดิ์อ่ะท่านศรีอาศักดิ์วันที่ดีเบตแกเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยด้วยไงก็วันนั้นก็ถามไงว่าจะยกเลิก MOU 43ไหมแกก็ตอบว่าแกไม่ยกเลิก ส่วนตัวแกก็ไม่ยกเลิกเขาก็ถามว่าเอาแล้วเลขาธิการพรรคคุณบอกว่าจะยกเลิก 4344 โอเค ตั้งแต่นั้นมาเขาไม่ให้แกไปออกทีวีเลยไง อย่างนี้คุณผู้ชมสแกนเคอร์โค้ดหน้าจอนะครับ ตอนนี้แหละครับ ไปที่ออนไลน์ของเราเทโรดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงนะ เดี๋ยวพูดคุยกันต่อนะ ท่านศรีศักดิ์พูดยังไงกับ MOU 43 นะครับ เดี๋ยวจะมีเสียงของท่าน เดี๋ยวเปิดเสียงของท่านนะครับ ทีมงานเราเอาภาพขึ้นมาทันได้ไหมภาพบังเกอร์สั้นๆได้ไหมทันไหมนิดนึงนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมสแกนเคอร์โค้ดก่อนนะครับไปแล้วเคอร์โค้ดนี่อันนี้แหละครับดุเดือดเป็นการตอบโต้ระหว่างกองทัพและพรรคประชาชนคุณผู้ชมครับนี่คือศึกภายในประเทศแล้วนะฮะทางด้านของพรรคประชาชนออกมาแฉว่าเฮ้ยบังเกอร์แบบนี้มันใช้ได้เหรอจามทีเดียวอาจจะพังอ้าวกองทัพว่าอย่างไรเจอกันในออนไลน์ครับถกไม่เถียงครับสำหรับทีวีครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เจอในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา กลับเข้ามาคุณผู้ชมครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะฮะยังอยู่กับคุณเทพไทยเสนพงศ์นะครับและท่านพลเอกรังสีกิตติยานทรัพย์นะครับคุณผู้ชมเรากำลังพูดถึงชายแดนไทยกัมพูชานะครับเอาตรงๆเลยแหละแต่ละเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะฮะมันเกิดจากฝั่งกัมพูชาเป็นคนเริ่มมาตลอด เราเข้าใจว่าพอเราเงียบไปสักพักหนึ่งชายแดนเงียบแล้วดีๆก็จะมีเรื่องขึ้นมาอีกละเนี่ยพอเงียบไปสักพักเดี๋ยวก็มีเรื่องขึ้นมาอีกละนี่ล่าสุดก็คือนายทอมแอนดรูส คืออุนเซนแกรู้ ว่าอะไรฮะ รู้ว่าถ้าเงียบไปเนี่ยสื่อไทยไม่ได้เล่นข่าวเรื่องนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อไทยจะได้มีข่าวอะไรเล่นไง อ๋อ เขามอง ดิ ผลประโยชน์กับของสื่อไทยกลัวสื่อไทยจะไม่มีเรื่องให้เล่นเหรอ แกเสพติดสื่อไทยแกดูสื่อไทยอยู่ไงการนี้แกดูเงียบเนี่ยคุณสังเกตดูกันแล้วกันเนี่ยนะผมไปมาหลายช่องเลยนะถ้าเรื่องคำเห็นเนี่ยเรตติ้งเนี่ยสูงนี่อย่างวันนี้เนี่ยเรตติ้งเห็นไหมพอพูดถึงไอแอนดูนี่นะและแอนดูนี่เนี่ยนะไม่ใช่คนไกลที่ไหนนะวันก่อนเนี่ยหน้าเหมือนแกเนี่ยผมที่เจอนะที่ไอถนนข้าวสารเนี่ยนะ เอ้า แกมาเที่ยวเมืองไทยแกมาอยู่เมืองไทยไปเข้าออกเมืองไทยแอนดูเนี่ย โอ้ยคนไปถึงนั่นเลย จริง จริงเหรอ เขาอยู่ มาเมืองไทย ที่กัมพู บ่อ ชา ยมาเมืองไทยบ่อยแล้วก็จะอยู่อะไรไปอดอยากทำไมสเต็กก็ไม่มีกินอยู่ที่นู่นโอ้ นี่เดี๋ยวก่อนนะถ้าเขามาเมืองไทยบ่อยซึ่งทีมงานของผมน้องโบเนี่ยมีการยืนยันกลับมาว่ามันมีข้อมูลว่าเขามาเมืองไทยบ่อยอาจารย์ปณิธานก็บอกว่าเคยเจอด้วยนะ ใช่ ก็คือมาเมื แล้ อ ว ง ผ ไทย ม บ่อย ก็เคยเจอถนนข้าวสาร เดี๋ยวก่อนนะถ้าเขามาเมืองไทยบ่อยนี่เขาก็ต้องรู้สิครับว่าประเทศไทยของเราเป็นอะไรยังไงแล้วทำไมคือ ก็รับงาน โอ นะ เค คุณเขารับงานก็มือปืนรับจ้างคุณเข้าใจไหมอ่ะก็มือปืนรับจ้าง เงินมันใช้ผีโม้แป้งได้ไงก็แล้วไอ้นี่มันไม่ใช่ผีมันคนน่ะมันต้องใช้เงินไงเพราะฉะนั้นอุนเซนจ่ายเงินยัดเงินให้มันก็ทำงานง่ายไงเขาแค่นั้นเองคุณจะไปคิดอะไรมากก็เรื่องปกติ แต่ประเด็นมันคือมันจะส่งสิ่งที่เขาเจอไปที่ UN เนี่ยกลับ ก่อ ไป นหน้า ที่ UN เราก็ต้อง อันเนี้ย จัดการ อันเนี้ย ไง เป็นปัญหาหรือเปล่า ก็ศักยภาพของกระทรวงการต่างประเทศเราก็เก่งอยู่แล้ว คุณไม่ต้องห่วงหรอกในสหประชาชาติก็แหมแต่มันจะเชื่อเหมือนกับพลเอกรังสีว่ามันฝรั่งมันก็ฉลาดในคนอื่นนะแล้วผมว่าเขาก็รู้มันนะรู้กำพืชมันนะว่าแอนดูนี่นะมันมือปืนรับจ้างแล้วมันนั่งเทียนเขียนหรือเปล่าข้อมูลเขาก็ต้องถาม มาฝั่งไทย ถามฝั่งไทยเดี๋ยวก็ท่านศรีศักดิ์ท่านก็ตอบโต้ชี้แจงฝ่ายกระทรวงการต่างประเทศเขาเก่งอยู่แล้วก็ชี้แจงกันเนี่ยงัดคุณแนะนำไปเลยเอาอะไรงัดหลักฐานอะไรไปตอบโต้บ้างคุณบอกเลย
เขาดูเราอยู่ ท่านรังสีคิดไงในประเด็นนี้ ว่าน้ำหนักมันจะมีมากน้อยแค่ไหน ไม่มีหรอก ไม่มีนะ เพราะ โอค ว่ามันเป็นคนที่ UN เขาส่งมาให้หาข้อมูล แล้วแสดงว่า UN ก็ต้องเชื่อเขาในระดับหนึ่งสิฮะว่า ไม่หรอก ถ้าส่งมา ไม่หรอกเพราะคณะกรรมการชุดใหญ่เขาอะเขาก็มีข้อมูลคุณเชื่อผมเหรอะอันนี้มันมาตามทำขั้นตอนเขมรไปร้องเรียนใช่ไหม ฮะ ไอ้ UN เขาส่งคนนี้มาให้มึงไปตรวจสอบไว้เป็นไง แต่ผมเชื่อคณะกรรมการชุดใหญ่เขามีข้อมูลอยู่แล้ว เพราะที่ผมบอกอะคณะ AOT มันมาทำงานทั้งสองฝั่งทำไมมันจะไม่รู้ อืม แล้วเขาต้องเชื่อคณะ AOT เพราะคณะ AOT เนี่ยมันเป็นผู้ชำนาญการทางด้านฝ่ายความมั่นคงเขาส่งมา เขาก็รู้ว่ามีการปะทะการเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงนะไอ้รอบแรกรอบสองกัมพูชามันก็เป็นคนที่ดำเนินการเราก่อนนะมันยิง BM-21 มาก่อนทุกครั้งเขาก็รู้ผู้ช่วยตัวอาหารในประเทศไทย ผู้ช่วยตัวอาหารที่เขมรเขาก็อยู่ในเหตุการณ์ไหมเขาจะไม่รู้ แต่เนี่ยผมว่าฮุนเซนน่ะมันพยายามที่จะสร้างความชอบธรรมสร้างข้อมูลเท็จเพื่ออะไรคุณรู้ป่ะ เพื่ออะไร เวลาเลือกตั้งมันโกงเลือกตั้งง่ายไง โกงเลือกตั้งง่ายอ่ะ ผมที่เขาบอกว่าฮุนเซนต้องการสร้างคะแนนนิยมในการเลือกตั้งเพื่อชนะเลือกตั้ง คุณรู้ป่ะเลือกตั้งเขมรฮุนเซนมันเปลี่ยนหีบเลย มันไม่ซื้อเสียงถูกโถเขมรนี่ มันยิ่งกว่าย กหีบเลยเหรอฮะ ถูกคุณว่าเอาป่ะ ไม่ต้องมี เาดีกว่า QR code เลยนะ ไม่ต้อง ยก บาร์ ทั้ง โค้ด หีบบ าร์ เปลี่ยน เคิ เล ร์ ย ด นะ อะเอาเป็นว่าขนาดไอ้ผู้นำฝ่ายค้านมันต้องไปค้านอยู่ที่ฝรั่งเศสไอ้สสฝ่ายค้านมันด่าไอ้กัมพูชามันตามมายิงตายที่บางลำพูไอ้ลีกิมฮาแล้วมันมีกกตก็ไปหาจะ3 นูนมันมีไอ้วุนเซนมันใช้วิธีเปลี่ยนหีบผมบอกให้ จบไปเลย ถูกแต่ตอนเนี้ยมันพยายามสร้างกระแสว่าเฮ้ยมันเนี่ยเป็นผู้นำที่ปกป้องอธิปไตยของกัมพูชามันห่วงคนกัมพูชา แต่มันห่วงที่ไหนถ้ามันห่วงมันไม่ทำแบบนี้หรอก แต่มันต้องการสร้างความคุณก็จะสร้างกระแส แต่ถึงเวลาเนี่ยพอมันเปลี่ยนหีบแล้วมันชนะเลือกตั้งก็ไม่มีใครว่ามันคุณเข้าใจไหมคุณอย่าลืมว่าคนกัมพูชามันน่าสงสารปัญญาชนมันถูกฆ่าในคิลลิ่งฟิลด์ไป3 ล้านคน แล้วมันถูกกดหัวมา30-40 ปีโดยไอ้ตระกูลฮุนเนี่ยคุณว่าคนกัมพูชาจะคิดยังไงถูกไหมฮะแล้วผมถามว่าขนาดแค่เรียนหนังสือมันยังต้องให้ไทยช่วยมันเนี่ยเพราะไอ้ฮุนเซนมันไม่สนการเรียนหนังสือคุณอย่าลืมว่าไอ้ฮุนเซนมันโตมาเนี่ยมันเรียนจบแค่ระดับประถมนะเพราะชีวิตมันบ้านมันที่กันดารพ่อแม่มันจนแล้วมันต้องสมัครเป็นแขนเขมรแดงแล้วตอนนั้นมันอายุไม่ถึงมันเด็กมากคุณรู้ป่ะมันต้องไปโกงอายุเข้าไปอยู่กับนักเขมรแดง ผมเคยได้ยินเรื่องนี้ ไม่เพื่อใช้เวลาไต่เต้าไง ใช่ แล้วพอมันอยู่เขมรแดงได้พักหนึ่งใช่ไหมมันรู้ว่ากูไม่ลุ่งแน่เพราะมีไอ้พรพจน์อยู่มันก็ไปเอาเวียดนามมากระทืบเขมรแดงคุณเข้าใจอ่ะคือฮุนเซนฮุนเซนเนี่ยมันขึ้นมาด้วยวิธีการหักหลังแล้วพอมันเอาเขมรแดงออกเอามันเป็นลูกน้องเฮงสำลินมันก็เบี้ยวเฮงสำลินพอมันเล่นการเมืองกับเจ้าโรนัลลิมันก็หักหลังเจ้าโรนัลลิคุณต้องไปศึกษาประวัติมันดูดีๆว่าฮุนเซนมันเป็นคนแบบนี้เพราะนั้นเวลาคุณจะเล่นกับมันนะคุณจะบอกให้คุณอย่ามาแบบสดิ้งแบบมันจะทำอะไรโหตกใจอะไรมีอย่างเดียวตอนนี้รอกระทืบมันแล้วเล่นกับมันต้องไม่มีลิมิตผมบอกให้รอบนี้นะคุณลูกนอกประเทศยึดผลได้สำคัญมันยึดทรัพย์สมบัติประเทศมันมาขายท่อตลาดแล้วใช้ประชาชนเราที่บาดเจ็บล้มตายบ้านเรือนเสียหายรถยนต์พังพินาศตอนที่มันยิงBM-21เข้ามาคุณต้องเล่นกันแบบนี้ฮุนเซนคุณจะไปสนใจอะไรไอ้แอนดูอะไรแต่ต้องสนใจ UN หรือเปล่าเพราะอย่างที่ผม คุณจะ บอก ส ไป นใจอะไรฉนวนกาซาทูสเตทโซลูชันแล้วมันทูสเตทไหมตอนเนี้ย ตอนนี้คนปาเลสไตน์อยู่ไหนตายไปเท่าไหร่กาซาซิตี้พังพินาศเท่าไหร่ไล่ตกทะเลไปแล้ว UN ทำอะไรผมถามคุณแค่เนี้ยแต่ว่าเขาก็เตรียมที่จะ ไอ้ ร้ นั่ อง นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชัดๆเอาเพชรมาจักทั้งโลกเนี่ย ครับ วันนี้แค่ว่ามันเอาไอ้แอนดูมาพูดนู่นพูดนี่คุณจะไปตื่นเต้นอะไรกับมันคุณรออย่างเดียวมันยิงBM-21มารอบนี้หรือมันใช้อาวุธหนัก ท่านรังสี ไปบัตรตามแผน ท่านรังสีรออย่างเดียวเลยบอกถ้า ถล่มใช่ไหม ถ้าแหยมมานิดนึงนี่ซัดกลับเลยเต็มที่เลยชอบ ก็ ท เงื้อหมัดเงื้อเท้าไว้เลย โอเค รอบนี้ แล้วคุณไม่สนใจ นี่อุนเซนดูอยู่เนี่ยนะพอเห็นท่านรังสีพูดเนี่ยนะ ไม่กล้าทำ มือหดเลย ไม่ใช่แล้วคุณ ไม่ ไป ได้เลย บัตรเนี่ยคุณให้มันยิงก่อนเนี่ยคุณทำตามมาตรา51 ของ UN ได้เลยกฎบัตร UN ไอ้ทอมแอนดูมันก็รู้ ำ แต่เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ตอบโต้ไม่ต้องได้สัดส่วนเลยนะ
เกินสัดส่วนของเขานะ คือรอบนี้นะผม เห็นไหม บอกให้บกเรืออากาศเนี่ยเขาหมายพิกัดพอดพิกัดไว้แล้ว เรียบร้อย แม้ทั้งบ้านมึงอะที่ไอ้เมืองกันดารในฮุนเซนกับบ้านมึงที่พนมเปญน่ะมึงระวังไว้บังเกอร์มึงอยู่ตรงไหนเขาก็รู้ เดี๋ยวกูจะใช้บังกะโลตอร์ปิโดลงไปรอบเนี่ย อ่ะ มึงขุดลงไปแค่ 10 เมตรเองรับรองไม่รอด คุณผู้ชมครับ อย่างนี้นะฮะ อย่างที่ผมบอกไปว่ากัมพูชาเตรียมที่จะร้อง UN นะฮะให้รับรอง MOU 43 และแผนที่ 1 ต่อ 2 แสนนะครับ ล่าสุดเอง วันนี้ฮะท่านศรีศักดิ์พวงเกตแก้ว ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศให้สัมภาษณ์ถึงกรณีดังกล่าวนะครับ ท่านพูดว่าอย่างไรฟังเสียงครับ ที่จริง MOU พวกเอกสารนี่มันก็เป็นที่รับรองของ UN อยู่แล้วตั้งนานนะครับมันไม่ได้มีอะไรใหม่ ปกติเอกสารอะไรที่เราทำในทำนองเนี้ยนะครับมันก็มีการแจ้งให้ทางสหประชาชาติทราบมันไม่ได้มีอะไรที่เราต้องห่วงกังวลอะไรแม้กระทั่ง MOU 43เนี่ยก็ที่เรียนก็คือมันไม่ใช่ว่าจะต้องมีเฉพาะแผนที่1 ต่อ 2 แสนมันก็เขียนชัดว่าก็ต้องคำนึงถึงเอกสารอื่นๆฝ่ายไทยเราก็ต้องยืนยันว่าเราเห็นว่าแผนที่นั้นมันก็ไม่ได้สมบูรณ์เพียงพอนะครับมันก็มีเรื่องสิ่งที่เขียนไว้ในสัญญานะครับสันปันน้ำนะครับรวมทั้งแผนที่ที่เรามีอยู่1 ต่อ 50,000แล้วก็ยืนยันไปด้วยนะครับ อ่ะก็ตามที่ ก็ผมบอกแล้วว่า MOU 43 นี้เนี่ยนะถ้าเลิกได้เขาเลิกนานแล้ว1กระทรวงการต่างประเทศไม่เลิก ครับ 2ทหารกองทัพกรมแผนที่ทหาร ครั ผ บ มก็คิดว่าเขาไม่เลิก ครับ เพราะถ้าเลิกเนี่ยเลิกไปแล้ว เพราะว่าจะเลิกมากี่รอบแล้วแหละจะเลิกตั้งแต่รัฐบาลอภิสิทธิ์นู่นว่าจะยกเลิกตั้งแต่สมัยนั้น คุณอยู่ ก็ไม่ได้ ท่านรัฐบาล ผมเป็นสสอยู่ยุคนั้นใช่ไหมก็ยกเลิกไม่ได้เห็นไหมพอมายุคนี้เราก็ดูท่าทีจากกระทรวงการต่างประเทศดูจากท่านเสียศักดิ์ท่านก็ดูแล้วว่าท่านไม่เลิก เอาอย่างนี้ดีกว่า 43 นะไหนๆก็จะมีนะถ้าจะปักปันขีดแดงคือมันไม่มีเฉพาะแค่ไอ้แผนที่1 ต่อ 2 แสนหรือ1 ต่อ 50,000หรอกยุคสมัยนี้ก็แบบท่านเสียศักดิ์ว่าแหละมันมีเทคโนโลยีอื่นๆตั้งเยอะแยะถ้าจะปักปัน รายได้มาจับ ได้หมด ปัญหามันก็คือว่าฮุนเซนมันหาเรื่องไง มันกวนส้นเท้าไงใช่ไหมล่ะคือถ้าเป็นประเทศอื่นมันไม่มีปัญหาแล้วคุณดูในรอบประเทศไทยเนี่ยมันจะมีปัญหาที่ไหนมันมีปัญหาบ้างล่ะมันมีแต่ฮุนเซนบ้าๆบอๆอยู่อย่างเงี้ยมันการเมืองไงการเมืองภายในประเทศไงก็ต้องล้มฮุนเซนนี่ท่านรังสีท่านจะบุกไง ผมเนี่ย ถ้าเขา ตอนนั้น เริ่มมา แล้วก็บุกเลย จัดาร ผมนี่กล่าวว่าเอาละบุกไม่บุกนะ มันแย้มมาไม่แย้มไม่รู้ แต่ว่าฝ่ายความมั่นคงเราเนี่ยนะในฐานะที่กัมพูชาเป็นเส้นหนามของประเทศระยะยาวเนี่ยมันต้องล้มระบอบฮุนเซนไปให้ได้ แล้วมันจะจบล้างไปเลยระบอบฮุนเซนใหญ่มันมีในเขมรมันจะมีระบอบอะไรก็มีไปไอเนี้ยระยะยาวเราต้องคิดระยะยาวไง โอเค ถ้าคิดระยะยาวไปอีกอันหนึงนะฮะคุณผู้ชมครับ อย่างที่ทราบว่ากัมพูชาเนี่ยมันก่อนหน้านี้ก็มีทั้งสนับสนุนโดยสหรัฐอเมริกา ซึ่งยังมีอยู่นะฮะจีนก็สนับสนุนด้วย แต่หลังๆอ่ะเหมือนดูทรงว่าจีนก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นักแล้วก็มีการเรียกตัวไปที่จีนถูกต้องไหมฮะแล้วอาจจะมีการวางคนที่จะสืบอำนาจต่อจากฮุนเซนซะด้วยซ้ำแต่การที่กัมพูชาเบนเข็มไปเหมือนไป UN อันเนี้ยเหมือนแบบจะถอยห่างออกจากจีนแล้วก็ไปพึ่งสหรัฐมากขึ้นหรือเปล่าคุณเทพไทยมอง สหรัฐจะคบอะไรสหรัฐก็ไม่เอากับมันโดนัลด์ทรัมป์ก็จะแย่อยู่แล้วเนี่ยมันก็ยุ่งในเรื่องประเทศของมันอยู่แล้วเพียงแต่ว่า UN มันไปตั้งอยู่ที่นั่นแค่นั้นเอง กับจีนจีนมันจะไปคบอะไรจีนมันคิดจะคบคบกับคนกี่ล้านคนกับเมืองไทยกำลังซื้อของประเทศไทยล่ะแล้วความผูกพันระหว่างไทยกับจีนมันขนาดไหนคุณก็เห็นแล้วนี่วันที่เขายืนถ่ายรูปทั้งแผงเนี่ยสีจิ้นผิงให้ความสำคัญกับใครล่ะใช่ไหมล่ะ ท่านอนุทิน เห็นไหมล่ะ กัมพูชาจะอยู่ เขาคบกับเรามันตรงไปตรงมาเรามันกากี่นังแล้วคนมันกันเอง โอเค หุ่นทั้งอนุทินก็เชื่อสายจีน แล้วคนไทยส่วนใหญ่ก็เชื่อสายจีนผูกพันกันไม่ได้แล้วเขมรน่ะคบกับเขมรเนี่ยสีจิ้นผิงก็เขมรเขาหาประโยชน์เขาได้ประโยชน์จากท่าเรือเข้าแค่นั้นเองคุณ โอเคท่านรังสีมองไงในประเด็นนี้ครับมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่ตอนนี้กัมพูชา คือแบบนี้ รู้ตัวแล้ว เราใช้ รู้ตัวแล้วว่าจีนอาจจะไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ เรา จะป็น ใช้คำว่าจีนสนับสนุนกับเขมรก็ไม่ได้เราจะบอกว่าอเมริกาสนับสนุนกับเขมรก็ไม่ได้ เพ
เพราะวันนี้อินซีกับมังกรเนี่ยเตรียมจะฉีกกัมพูชา คุณเห็นนะเปล่าว่าอเมริกาเอาสมรังสีไปตั้งรัฐบาลพัฒถิ่นอยู่ที่ยุโรปรับรองด้วยรับรองโดยสหรัฐรับรองโดยนาโต้รับรองรัฐบาลพัฒถิ่นของสมรังสีจีนเอากษัตริย์ศรีหมุนีไปอารักขาไว้ คุณเห็นไหมว่าเขาเตรียมตัวแล้วที่เขาจะฉีกกัมพูชา เพราะว่าผมบอกไงว่าสุดท้ายแล้วมันเกี่ยวข้องกับภูมิศาสตร์โลกไอ้กัมพูชาเนี่ยมันเดินหมากผ้ารอบนี้คือ มันยอมให้มานาถเนี่ยเขาเข้ามาใช้มันเป็นฐานทัพไงอันนี้มันก็ต้องต่อสู้กันคือวันนี้จีนเสียเขมรก็ไม่ได้เพราะถ้าเสียเขมรสหรัฐมาตั้งฐานทัพจีนก็เหนื่อยมีศัตรูเพิ่มสหรัฐจะให้จีนมาเอาเรือ2 ลำมาไว้แบบนี้แล้วสหรัฐเข้าไม่ได้ ก็เท่ากับสหรัฐมีศัตรูเพิ่มอีกหนึ่งที่เป็นบริวารจีนก็ทำให้การที่สหรัฐจะปิดล้อมจีนในยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกมันยิ่งยากขึ้นนี่ไงผมบอกว่าวันนี้ฮุนเซนนะมันรู้ตัวนะคุณดูเนี่ยกษัตริย์มันอยู่ปักกิ่งผู้นำฝ่ายค้านมันอยู่ปารีสแล้วคุณว่าตัวมันคิดยังไงนี่ยังไม่รวมถึงอะไรจีนก็ส่งหน่วย MPS เข้ามาดูแลท่าเรือเมืองเลียมมาอารักขาเจ้าฟ้าจากอาวุธกับเตียบันมันก็รู้ถ้าเกิดไม่เกิดขึ้นกองกำลังพวกนี้เขาก็อารักขาเตียบันกับเจ้าฟ้าจากอาวุธคุณไปคุณเซนวันเนี้ยคุณเห็นไหมไอ้คุณมัน หนาวสิฮะตอนเนี้ย ไม่คุณว่าไอ้คุณมันเนี่ยหายไปไหนเนี่ยรายการเนี่ยถกไม่เถียงเนี่ยประกาศคนหายหน่อยว่าวันนี้คุณมันเน็ตมึงหายไปไหนอ่ะไอ้บอยมึงไปตามหาลูกพี่มึงเนี่ยว่าหายไปไหนอ่ะคุณเห็นไหมว่ามันหายไปไหนเงียบเลยนะ โอ้โหก็ล่าสุดก็คือภาพเมื่อสักครู่นี้แหละครับที่อยู่ที่จีนใช่ไหมที่ท่านสีจิ้นผิงยืนข้างๆท่านอนุทิน ประชุมใน ประชุมใช่ไหมฮะอันนั้นก็ทำระเบียบเขาไงก็แล้วคุณเห็นไหมว่าก็หายไปเลยคุณเห็นไหมว่าทำไมวันนี้ฮุนเซนถึงออกมาเล่นเต้นแรงเต้นกาเองวันนี้คุณเห็นหรือเปล่าเพราะมันเอาไม่อยู่ในประเทศอ่ะไอ้ฮุนมาเน็ตไม่มีบารมียิ่งบริหารยิ่งพังไอ้ฮุนเซนบอกมึงไปทำงานอื่นๆเดี๋ยวกูมาเล่นเองก็วันนี้แล้วกับฮุนเซนยึดอำนาจนายกเรียบร้อยแล้วเพราะฮุนเซนสั่งการหมดแล้วคุณว่าไอ้ประเทศแบบนี้มันมีระบบอะไรจริงหรือเปล่าระบบฮุนเซนเนี่ยวันนี้เท่ากับฮุนเซนมันบัญชาการเองหมดแล้วนะถ้าดูจากทำหน้าที่กษัตริย์ทำหน้าที่นายกวันนี้ฮุนเซนรวบหมดแล้วแต่ทำไมฮุนเซนต้องออกมารวบเพราะอะไรเอาไม่อยู่วันนี้มันพลิกผันหมดไงมันถูกบีบกี่ด้านนะคุณดูเด้ทั้งอายัดทรัพย์ทั้งดำเนินคดี FBI มาไอ้ทางจีนก็ส่งหลิวจงอี้มามันเองก็มีปัญหาเรื่องภายในเรื่องเศรษฐกิจเรื่องภาคบริการภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรภาคการเงินมันเจ๊งหมดทั้งประเทศตอนนี้แบงก์ก็ล้มมันถูกคุณรู้ว่ามันถูกให้ชำระดุลบัญชีเนี่ย51 แห่งนะสถาบันเงินมันตอนนี้ในกัมพูชามันถึงต้องออกมาเล่นเองทั้งที่คุณดูสภาพร่างกายมันเนี่ยเดินยังเดินไม่ไหวเลยคุณเห็นไหมกระเพกแล้วก็แต่งชุดทหารแบบเป็นทหารที่ป่วยอ่ะคุณเห็นมันแต่งชุดฝึกมาตัวใหญ่เบิ่มเริ่มเทิมเลยแสดงว่ามันคงไปเอาไอ้ทหารชุดของใครมาเพราะเนี่ยคุณดูเนี่ยดูมันแต่งชุดคุณดูจากรูปเนี่ยว่ามันแต่งชุดเนี่ยมันเป็นทหารที่ไหนแต่วันนี้ทำไมมันต้องลงมาเล่นมันก็เหมือนอะไรป่ะคุณกรรมมันติดจรวดไฮเปอร์โซนิกตอนนี้มันกลับมาตระกูลคุณอย่างหนักเลยตอนนี้แล้วผมเชื่อว่าถ้ามันเอาไม่อยู่สุดท้ายมันจะมีแผ่นดินอยู่เพราะวันนี้คุณอย่าลืมนะไม่มีประเทศไหนที่ประเทศเข้าสู่สภาวะล่มละลายทางการคลังเนี่ยครับ IMF ยังไม่ให้กู้คุณเห็นป่ะ IMF บอกว่า IMF พูดเลยนะว่าที่ไม่ให้มันกู้เพราะอะไรคุณรู้ป่ะเพราะเขารู้ว่ามึงจะเอาเงินของกู 3,000 ล้านเหรียญมึงจะกู้มาใช้ส่วนตัวมาจ่ายเงินให้กับไอ้ BSQ ไงไม่ให้กู้เพราะกลัวว่าไม่มีอะไรใช้หนี้กลัวจะเป็นหนี้ศูนย์คุณคิดดูว่า NPL คุณคิดดูว่าเครดิตมันหมดขนาดนี้คือ IMF ยังไม่ยอมให้กู้นะมันตกสภาพคือมันจนตอกจริงๆตอนนี้คุณเซนแล้วตามหาคนหายหน่อยนะก็ตามหาคนหายคุณมาเน็ตนะคือผมว่าฮุนมาเน็ตเนี่ยฮุนเซนก็รู้ไงว่าลูกชายของแกเนี่ยบอกมีไกด์ก็คือไม่มีศักยภาพเพียงพอแต่ว่าไหนๆก็ปั้นขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เจ้าลงกลางคันก็เสียหายไงเพราะลูกชายยังไงก็ลูกใช่ไหมก็อยู่สบายๆก็นั่งอยู่ในตำแหน่งไว้ไปรับแขก
บ้านแขกเมืองหรือไปประชุมนานาชาติ แต่การบริหารจัดการภายในประเทศบารมีของแกยังมีอยู่ไงเสือเท่าไงคุณเห็นไหมล่ะแต่งชุดคือทหารเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาแก่แล้วนะถ้าหากว่ายังมีอำนาจอยู่จริงๆไม่ต้องใส่ชุดก็ได้ แต่นี่ใส่แล้วให้ดูมันเหมือนกับว่าเหมือนกับเสือหนังเสือคลุมก็แล้วทำให้ดูโอ้โหมีตะบะมีบารมีไงนี่เดินเนี่ยต้องถือไม้เท้าแล้วนะผมว่านะต้องมีคน เราไม่ได้ไปด้อยค่าเขาขนาดนั้น ไม่ ใช่ไหม ด้อยค่าแล้ววันนี้วันเกิดแกด้วยใช่ไหมล่ะ นั่นแหละกำลังจะบอกเลย5 สิงหาคมเนี่ย 5 สิงหาวันนี้วันเกิดอะ 74 ครบ 74 ปีพอดี 74 ปี คุณฮุนเซนเผื่อดูอยู่นะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็ดูรายการเรานะไม่รู้หลังๆพอเราด่าเขาเยอะๆไม่รู้เขาจะดูหรือเปล่าแต่น่าจะดูแหละน่าจะมีคนติดตามนะ ใช่ คุณจะแฮปปี้เบิร์ธเดย์อะไรขนาดไหม ได้เรียกไทยเรียกไทยกอนิกแปลว่าสุขสันต์วันเกิดจริงๆเนี่ยผมเขียนไว้ให้แกแล้วนะไว้ว่าแกจะอวยพรอะไรเนี่ยกล่าวว่าแต่ว่าพอดีไลน์ของผมกับไลน์ของแกมันหลุดทีนี้ก็เลยไม่ได้ไลน์ไปหาแกจริงๆเนี่ยผมก็เขียนไปเลยเนี่ยผมบอกแล้วเนี่ยดุเรียทางไอกอนิสนะซอมออยมิสซอกเพียบรอขอให้มีสุขภาพแข็งแรงผมเขียนไว้หมดแล้วเป็นภาษาเขมรไว้หมดแล้วเนี่ยซอมออยจวบแต่เชียบนางรอขอให้โชคดีนี่เห็นไหมผมอวยพรให้แกโดยมารยาทก็ต้องอวยพรแม่อันนี้ใครที่ฟังภาษากัมพูชาเป็นรบกวนช่วยแปลนิดนึงว่าสิ่งที่คุณเทพไทยพูดนี่ถูกต้องใช่ไหมถูกนี่ผมไม่ถูกได้ยังไงพี่เราผมว่าคบค้าสมาคมกับเขาคุณเนี่ยอีกแล้วคุณอาจจะเอาคบค้าสมาคมกับเขาคือส่วนตัวก็ส่วนตัวประเทศชาติก็ประเทศชาติแล้วคบค้าสมาคมกับเขารู้จักคุณใช่ไหมรู้จักผมด่าแกตั้งแต่ตอนที่เป็นโฆษกคุณอภิสิทธิ์ไงจะแกกรรมกรรมกรรมปรอบอ่ะโอเคตอนนั้นแหละก็จำเข้าสมองเลยแหละจี๊ดขึ้นมาเลยอ่ะจนตอนนี้ก็ยังจำหน้าผมได้เลยอ่ะโอเคก็ต้องดูกันต่อไปนะฮะสำหรับกัมพูชาคุณผู้ชมครับแต่ผมขออนุญาตตัดภาพดึงทั้งสองท่านกลับมาที่ประเทศไทยศึกภายในประเทศเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะท่านรังสีน่าจะให้ข้อมูลของเราได้ดีนะครับอย่างนี้ครับเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงเรื่องของบังเกอร์ชายแดนคุณผู้ชมมันเริ่มต้นมาจากการที่สส.ฉัตรซึ่งสส.ฉัตรคือสส.จากพรรคประชาชนได้รับเรื่องร้องเรียนพร้อมหลักฐานเป็นภาพถ่ายจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่แนวชายแดนท่านอ้างงี้นะครับโดยมีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับกระบวนการจัดสรรงบประมาณก่อสร้างบังเกอร์จำนวน90หลังที่กำหนดเพดานไว้หลังละ 50,000 บาทจากงบประมาณภาพรวมของกองทัพเรือที่ได้รับด้านนี้ก็คือ87ล้านบาทโดยสส.ฉัตรนะฮะท่านบอกว่าข้อมูลจากแหล่งข่าวแจ้งว่ามีการจัดซื้อจัดจ้างจริงเพียงหลังละ 35,000 บาทก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าไอ้ส่วนต่าง 15,000 บาทต่อหลังเนี่ยมันเป็นการประหยัดงบหรือมีการเบิกจ่ายเต็ม 50,000 บาทแล้วไอ้ส่วนต่าง 15,000 บาทเนี่ยมันสิไปใสหายไปไหนยังระบุด้วยนะครับบอกว่าบางคนคุยกันออกตลกว่าแค่อยู่ในบังเกอร์ถ้าใครจามบังเกอร์ก็ถล่มแล้วนี่คือฝั่งสส.ฉัตรจากพรรคประชาชนออกมาพูดแบบนี้นะครับแต่ตัดภาพฝั่งกองทัพและผู้สนับสนุนได้ออกมาชี้แจงตอบโต้อย่างรวดเร็วโดยยืนยันว่าภาพบังเกอร์ที่ทางสส.พรรคประชาชนนำมาเผยแพร่และใช้ตั้งประเด็นวิจารณ์ในสภานั้นแท้จริงแล้วเป็นเพียงบังเกอร์ชั่วคราวครับที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างเร่งด่วนในอดีตขณะที่บังเกอร์ถาวรสำหรับการใช้งานจริงในปัจจุบันนั้นกองทัพได้ดำเนินการก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วทุกจุดเรื่องนี้ทวีความร้อนแรงและตึงเครียดมากยิ่งขึ้นเมื่อท่านพลตรีวิไทยลายถมยาท่านโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยท่านโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวคุณผู้ชมโพสต์ว่านี่หรือคือผู้ทรงคุณวุฒิที่ถูกคัดเลือกให้เป็นรองประธานกรรมาธิการการทหารของสภาผู้แทนราษฎรไทยไม่ต้องเป็นหรอกครับสส.แค่ทำตัวให้สมควรเป็นคนที่เกิดในแผ่นดินไทยก็พอครับโพสต์ของท่านเขียนอย่างนี้นะครับและยังมีการแชร์โค้ดคำพูดของนายฉัตรนะสส.พรรคประชาชนนะฮะคนนี้นะครับและรองประธานกรรมาธิการทหารที่มีการตั้งคำถามถึงการสร้างบังเกอร์ชายแดนจันทบุรีตราดว่าใช้งบคุ้มค่าหรือไม่ด้วยความเคารพครับคุณผู้ชมก่อนที่จะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านเพิ่มเติมอีกนิดเดียวนะครับล่าสุดเองนะครับวันนี้ท่านวินไทยสุบารีท่านพลตรีวินไทยสุบารีท่านโฆษกกองทัพบกออกมาเปิดเผยถึงกรณีดังกล่าวว่าควรมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อน
พื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนก่อนนำไปสื่อสารต่อสาธารณะและท่านก็ย้ำด้วยนะครับว่าการด่วนสรุปโดยไม่สอบถาม เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงที่ชัดเจนก่อนอาจทำให้คนส่วนใหญ่เข้าใจไปในลักษณะเหมือนจ้องที่จะประจานหน่วยงานมากกว่าซึ่งอาจดูเหมือนหวังดีแต่ประสงค์ร้ายโซเชียลเดือดนะครับและด้วยความเคารพฮะเสียงที่ด่าพรรคประชาชนเนี่ยเยอะนะฮะว่าทำไมไม่หาข้อมูลให้ดีก่อนดีแต่จับผิดหาข้อมูลได้แค่นี้เองหรือนี่คือตัวอย่างนะครับของการตั้งคำถามอย่างนี้ฮะถ้าเรื่องของบังเกอร์ทหารต้องถามท่านรังสีนะครับก่อนที่จะไปถามมุมมองของการเมืองนะครับบังเกอร์ทหารถ้าดูจากภาพเมื่อสักครู่นี้บังเกอร์ปกติไอ้นี่มันเป็นแบบชั่วคราวถูกต้องไหมที่เป็นซีเมนต์แบบนี้หรือว่าที่เป็นถาวรมันจะแตกต่างกันยังไงไม่เอานี้ทีมงานเอาบังเกอร์ของไอ้ชั่วคราวนี้แล้วเทียบกับบังเกอร์ที่ทหารเขาออกมาเมื่อกี้เนี่ยที่มีกระสอบวางอยู่คุณเปรียบเทียบประชาชนเห็นนะว่าข้อมูลใครผิดข้อมูลมั่วนะคุณเทียบกัน2 อันนะมันจับประกบคู่อะไรว่าไอ้บังเกอร์อันนี้เนี่ยคือทหารเขาชี้แจงว่าเสร็จสมบูรณ์จะเป็นแบบนี้แต่ว่าไอ้ที่ว่าเขาบอกชั่วคราวแล้วที่ข้อมูลไม่พอเนี่ยมันเป็นตามที่สสพรรคประชาชนออกมาคุณจับผ้ามันเหมือนกันแล้วประชาชนตัดสินทั้งประเทศว่าข้อมูลใครผิดแล้วรอบเนี้ยมีคนซวยคือถ้าข้อมูลใครเป็นเท็จคุณเสร็จอะรอบเนี้ยเพราะยังไงงงมาเนี่ยคุณดูจากภาพเนี่ยว่าวันนี้เนี่ยพรรคประชาชนบอกว่าทหารสร้างบังเกอร์แบบด้านขวามือของจอเนี่ยครับแต่ว่าทหารเขายืนยันว่าเนี่ยที่ไอ้งบหลังละ50,000เนี่ยคือสร้างแบบนี้ซ้ายมือที่มีกระสอบทรายถูกเพราะฉะนั้นภาพเนี้ยก็ต้องไปพิสูจน์กันนะว่าใครโกหกแล้วต้องมีคนเอาง่ายๆว่าเสียหมารอบเนี้ยถ้าข้อมูลมั่วอันเนี้ยคือฆ่ากันบนจอเลยอันเนี้ยประชาชนตัดสินว่าพระประชาชนบอกว่าเอาเงิน50,000ไปสร้างบังเกอร์ด้านขวามือออกมาเป็นแบบนี้แต่ทหารบอกว่าไอ้50,000นะเป็นแบบของกูนี่ไว้ด้านซ้ายครั้นี้มีคนตายคนหนึ่งอ่ะไม่กองทัพก็พรรคประชาชนนะตอนเนี้ยถูกไหมครับอันนี้เราไม่ต้องวิจารณ์ละวิจารณ์จากภาพเนี่ยประชาชนดูทั้งประเทศตัดสินนะแล้วคุณแชร์ไปเยอะๆทั่วประเทศเลยว่าใครรอบเนี้ยจะตายคาจอไม่กองทัพก็พรรคประชาชนโอเคเพราะประชาชนบอกว่าบังเกอร์อยู่ขวาเป็นแบบนี้50,000แต่ทหารบอกของกู50,000อยู่ซ้ายประชาชนตัดสินเราไม่ต้องวิจารณ์โอเคอันนี้มุมทางมองอย่างนี้นะครับแต่ถ้ามุมการเมืองเอาจริงๆฮะคุณเทพไทยคิดอย่างไรในฐานะที่คุณก็เป็นคนการเมืองมาก่อนคิดยังไงกับ move นี้ของพรรคประชาชนที่ออกมามันเป็นไปได้หรือเปล่าที่เขาไม่ได้ไปหาข้อมูลให้มันชัดเจนก่อนที่จะออกมาแถลงหรือว่าเขาตกเป็นเหยื่อของข้อมูลที่ถูกส่งมาแล้วบอกแล้วก็ออกมาเลยก็เป็นไปได้หรือยังไงฮะคุณมองยังไงครับคือเป็นไปได้ว่าในฐานะคนที่ออกมาเปิดเผยเป็นรองประธานกรรมาธิการทหารแล้วก็อาจจะมีคนส่งข้อมูลมาแล้วก็เห็นว่าเป็นข้อมูลแล้วไม่ได้ตรวจสอบหรือดับเบิลเช็คมันก็เลยก็รีบออกมาแถลงข่าวโดยไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งรูปถามว่ารูปจริงไหมมันอาจจะจริงเพราะว่ามันเป็นรูปถ่ายไม่ใช่รูป AI แต่ว่าข้อมูลคลาดเคลื่อนก็คืออันนี้คือภาพชั่วคราวท่านบอกแล้วมีชั่วคราวคือถ้าหากว่าเป็นภาพจริงขนาดนี้เนี่ย50,000มันก็แพงไปแหละใช่ไหมแต่ว่าถ้าเหมือนกับไอ้ที่ไอ้กระสอบทรายตั้งเนี่ย50,000ก็โอเคมันก็สมเหตุสมผลแล้วมันดูมั่นคงกว่าใช่มันต่างกันอันนี้แสดงว่าสสคนเนี้ยเขาไม่ได้ตรวจสอบให้ดีเราไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลให้มันชัดเจนนี่คือความเป็นไปได้แบบหนึ่งใช่ถูกไหมฮะแต่ว่าทางที่ดีเนี่ยจริงๆเนี่ยเรื่องแบบนี้นะถ้าหากว่าสสคนเนี้ยในฐานะรองประธานกรรมาธิการทหารเนี่ยนะครับได้รับข้อมูลนี้แล้วถ้าเพื่อที่จะไม่ผลีผลามไม่รีบร้อนนะก็เอาข้อมูลเนี้ยส่งให้กรรมาธิการติดตามงบประมาณซึ่งอยู่พรรคเดียวกับคนนี้ด้วยก็คือคุณไอซ์รัชนกคุณไอซ์ตรวจสอบประธานเรียกมาจบมันจะได้ข้อมูลไงคือบางทีก็สสคนรุ่นใหม่บางทีเวลาได้ข้อมูลปั๊บก็รีบออกมาแถลงเพราะฉะนั้นคุณเทพไทยมองว่านี่น่าจะอาจจะเป็นการที่อาจจะไม่ได้ตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนแล้วข้อมูลอาจจะผิดพลาดก็ได้คลาดเคลื่อนก็ได้ไงแต่ถ้าเป็นยุคก่อนๆมันมีไหมฮะที่ออกมา move ออกมาเพื่อหวังผลทางการเมืองอะไรบางอย่างหรือเปล่ามีไหมฮะเป็นไปได้ไหมผมไม่ได้บอกว่าสสท่านนี้สสฉัตรจะเล่นการเมืองนะแต่ถ้าสมมติ
คือเขาอาจจะเจตนาดีเขาเชื่อโดยสุจริตใจ ว่า เป็นไป มี ได้ คนให้น่าเป็นไปได้ไง เป็นไปได้ แต่ว่าปัญหาของพรรคส้มกับทหารเนี่ยมันเป็นของแสลงอยู่แล้ว คุณก็รู้อยู่เนี่ยมันเป็นของแสลงเพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นสสพรรคส้มนะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับทหารหรือกองทัพเนี่ยผมจะไม่ผลีผลาม ผมจะให้ชัวร์ป้าบชัวร์ปึ๊กใช่ไหมข้อมูลต้องแน่นเปี้ยถึงจะเอามางัด เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าสังคมเนี่ยจับตามองอยู่แล้ว พอคุณตรวจสอบทหารมากใช่ไหมเขาก็หาว่าคุณอคติคุณแอนตี้ทหารคุณไม่เอากองทัพเพราะว่ามันมีวาทกรรมก่อนๆมาแล้วไงเพราะฉะนั้นทำอะไรมันต้องระมัดระวังฉะนั้นผมไม่ได้ชี้ว่าใครผิดใครถูกนะ แต่ว่าก็ต้องมีหน้าที่ตรวจสอบคือการมาที่การติดตามงบประมาณต้องไปทำอันนี้ได้ข้อมูลชัดให้คุณไอ้ทำ โอเค คุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงบังเกอร์ตรงนี้แล้วนะฮะท่านรังสีนะครับชายแดนแน่นอนแหละเราก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่กี่วันก่อนฮุนเซนประธานวุฒิสภาของกัมพูชานะครับได้แชร์แถลงการของกระทรวงการต่างประเทศ และความร่วมมือระหว่างประเทศกัมพูชา ที่ได้ยื่นหนังสือประท้วงทางการไทยเขาประท้วงนะนี่แบบนี้นะครับโดยกล่าวหาว่าช่วงวันที่ 13-15 กรกฎาคมที่ผ่านมา ทหารไทยสร้างถนนใหม่บริเวณหลักเขตแดนที่ 8 และ 9 ในอำเภออันลองเวงจังหวัดอุดรมีชัย และช่วงวันที่ 15-19 กรกฎาคมทหารไทยได้สร้างถนนและติดตั้งลวดหนามระหว่างหลักเขตแดนที่ 19 และ 20 บริเวณพื้นที่ชุบเดิมคนอนณเมืองสำโรงจังหวัดอุดรมีชัย และเรียกร้องให้ฝ่ายไทยยุติกิจกรรมก่อสร้างในพื้นที่ดังกล่าวเขาอ้างว่าเราลุกล้ำชายแดนหรือเปล่าอ้างว่าเราไปสร้างถนนสร้างรั้วลุกล้ำเข้าไปในเขตพื้นที่ของเขาหรือเปล่าเขากำลังจะประท้วงแบบนี้มันก็มุกเดิมๆใช่ไหมฮะท่านรังสี ก็คือแบบนี้ ผมเข้าใจว่าที่ทำถ้าไม่ว่าจะการลวดหนามเลยที่เราทำตอนนี้กำแพงเราทำภายใต้อาณาเขตในแผนที่1 ต่อ 50,000ครับก็ผมนึกบอกว่าไอ้MU43ยังไงต้องยกเลิกเพราะว่ามันยืนยันเลยว่าเขมรบอกมันจะใช้1 ต่อ 200,000แล้วผมเคยเห็นตัว MU43ของจริงมาแล้ว มันอ้างอิงเลยว่าใช้แผนที่1 ต่อ 200,000เพราะนั้นให้คุยอีก100 ชาติมันก็ไม่จบ เพราะว่าไอ้ความเหลื่อมล้ำทางแนวกว้างเนี่ยถ้าคุณใช้1 ต่อ 200,000น่ะ200 เมตรนะครับ200 เมตรตลอดแนวชายแดนคุณคิดว่าพื้นที่มันห่างไปกี่ร้อยตารางกิโลเมตรนี่ไงมันถึงไม่จบไงแล้วบันทึกความเข้าใจถ้าฝ่ายหนึ่งเข้าใจว่าต้องใช้แผนที่1 ต่อ 200,000อีกฝ่ายจะใช้แผนที่1 ต่อ 50,000มันบันทึกความเข้าใจตรงไหนผมถามแค่นี้แล้วมันทำมา26 ปีแล้วลบกัน2 ครั้งไอ้เขมรตายเป็นหมื่นเสียกระสุนเสียอะไรกันเป็นพันล้านแล้วคุณว่ามันจะเข้าใจตรงไหนแล้วผมไม่เข้าใจว่าคุณจะก่อ MU43ไว้เพื่ออะไรMU44ที่เรายกเลิกก็เพราะว่ามันใช้แผนที่การลากของมันเนี่ยตามในพลลอนนอนคือเขาเรียกเส้นลากตามอำเภอใจลากมันผ่านก่อกูดกูเลยสุดท้ายเราก็ยกเลิกแล้วเราบอกใช้อันครอสซึ่งเป็นสากลไอ้แผนที่1 ต่อ 50,000ก็เป็นแผนที่ที่เขาใช้ในการปราบปรามเขตแดนทั่วโลกผมไม่เข้าใจว่าจะมีข้ออ้างอะไรที่ว่าจะต้องเอา MU43 ไว้อะผมไหนชี้แจงให้ผมฟังหน่อยดิไอ้เจ้ากรมแผนที่ทหารด้วยมาผมอยากจะรู้มันเข้าใจยังไงที่มันบอกว่าอะไรนะกำหนดมาแล้วส่วนใหญ่แล้วและไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยไอ้พื้นที่ทางลาดมึงคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะมึงจะทำยังไงแล้วทำไมคุณไม่ใช้1 ต่อ 50,000ให้มันจบไปไอ้ในส่วนสันปันน้ำหรือคลองอ่ะมันก็ผ่าครึ่งยังคลองไม่มีร่องน้ำลึกก็แบ่งครึ่งคลองไปหน้าผาอยู่ตรงไหนก็เป็นของคนนั้นสันปันน้ำอยู่ไหนก็เป็นของคนนั้นมันจะมีอะไรบิดเบี้ยวมากกว่านี้ผมไม่เข้าใจโอเคผมก็เรียนรู้มาเกี่ยวกับการปักปันไอ้ชายแดนเนี่ยผมงงมากว่าพวกคุณจะกอดไว้เพื่ออะไรในเมื่อมันคุยมา26 ปีมันคุยไม่รู้เรื่องมีแต่คนปัญญาอ่อนนั่นน่ะที่ดื้อดึงแบบนั้นน่ะถูกหรือเปล่าแล้วอีกฝ่ายหนึ่งบอกกูจะเอา1 ต่อ 200,000อ้าวอีกฝ่ายบอกกูจะเอา1 ต่อ 50,000มันไม่มีทางจบโธ่ยากคุณไปหลอกเด็กอนุบาลไปแบบนั้นน่ะจบยากไม่ผมรำคาญจริงๆทำไมคุณไม่หาวิธีมันที่มันสร้างสรรค์แล้วมันแก้ได้จริงๆเราให้มันจบจริงๆแล้วคุณก็ยอมรับความเป็นจริงถ้าคุณใช้แผนใช้หลักฐานที่เป็นสากลอย่างอันคอเนี่ยไอ้คุณเซนมันกล้าเถียงไหมล่ะเถียงไม่ออกไอ้1 ต่อ 50,000มันก็ไม่กล้าเถียงครับ
แล้วจริง ๆ ที่มันบอกว่าชอบอ้างกันจังไอ้สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสนั่นเราทำกับฝรั่งเศส วันนี้ฝรั่งเศส ไม่มี มันหมด ละ ความเป็นเจ้านิคมไปแล้วคุณมายึดยังไงนั้นไอ้ชนเผ่ามายา ฮะ อเล็กซานเดอร์เดอะเกรท ฮะ เจงกิสข่านที่ทำไว้ก็ต้องยึดตามนั้นเด็กคุณจะบ้ากันหรือเปล่า โอเค คุณเทพไทย ครับ เดี๋ยวผมให้คุณเทพไทยวิเคราะห์ตรงนี้หน่อย เรื่อง นี่ฮะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้กัมพูชามีการฝึกเข้มข้นเลยนะฮะท่านรังสีคุณเทพไทยคุณผู้ชมครับ ชื่อหลักสูตรว่าหลักสูตรสิงโตคาบดาบฮะของไทยเรามีนะของไทยคืออะไรฮะกองทัพบกไทย เสือคาบดาบ มีเสือคาบดาบ แต่ของเขาคือสิงโตคาบดาบ โดยทางเพจ Army Military Force สำรองนะครับ บอกว่าทหารเขมรเขียนแคปชั่นไว้ว่า ฝึกกระโดดดูคล้ายๆ ผีจีน ครูฝึกสั่งให้ทำและกล่าวว่าทหารวีรชนจะแข็งแกร่งกว่าเสียมแน่นอน เดี๋ยวจะได้ไปปกป้องประเทศที่ชายแดนเร็วๆนี้ ไปดูกันหน่อยครับ ดำทนายเมียนโปรลังกรอมแกรเลแกรเมียนโปรลังบรรทุบขังขนงก็เมียนโปรลังมวยแดจงทนาดำทนายเมียนโปรลังกรอมแกรเลแกรเมียนโปรลังบรรทุบขังขนงก็เมียนโปรลังมวยแดจงทนาดำทนายเมียนโปรลังกรอมแกรเลแกรเมียนโปรลังบรรทุบขัง นี่คือฝึกอะไรผมไม่รู้ ทีมงานผมก็สงสัยก็งงบอกว่าเนี่ยท่านรังสีมาเลยเดี๋ยวถามเราทหารจริงๆเลยดีกว่าว่าไอ้ฝึกแบบเนี้คือฝึกอะไร แต่ก่อนที่จะไปปานาพลเรือนก่อนพลเรือน พลเรือน พลเรือนพลเรือน รอดอ พลเรือน รอดอ พลเรือนเจ็บคอไหม เอามา อย่าเพิ่งเจ็บคอก่อน เจ็บคอ จากขอนก่อนเดี๋ยวค่อย โอเค เดี๋ยวค่อยวิเคราะห์นะฮะขออนุญาตนะฮะคุณผู้ชมครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมคอมเมนต์มาเรื่อยๆนะฮะได้เลยนะครับมีหลายคนบอกว่าฝึกเป็นผีจีน ผีกองกอยนี่คือฝึกแล้วเหรอนะครับมาเลยฮะมาฮะเอ็นดูนะครับมีคนบอกผีจีนนะหลักสูตรอะไรนะซ้อมเป็นผีนะคอมเมนต์เข้ามานะครับขอบคุณไมบาซินก่อนแต่ขออนุญาตนะฮะนี่ครับนี่คือยาดมสมุนไพรตามมังกรทองจากอ้วยอโนสดนะครับมอบให้ท่าน2 ท่านเลยนะครับคุณผู้ชมครับแต่วันนี้ขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอุ้ยอโนสดนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยนะครับไม่แน่ใจว่าที่เขาฝึกผีกองกอยแบบนี้แล้วฮะเดี๋ยวจะส่งเขากุยไปให้เขาอาจจะร้อนในนะโดดซะจนร้อนในก็อาจจะเป็นได้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะฟังทั้ง2 ท่านนะฮะและแน่นอนอยากจะรู้เหลือเกินว่าไอ้ฝึกแบบนี้เขาฝึกประชดประชันหรือฝึกจริงๆผมไม่แน่ใจว่าทหารมีฝึกแบบกระโดดแบบผีกองกอยอย่างนี้จริงหรือเปล่านะผีจีนนะฮะแต่ขออนุญาตนะครับขอขอบคุณครับผงปรุงรส1นะครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รส1ครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจนะครับต้องรส1 No.1ฮะปรุงอร่อยแน่รส1ครับโปรโมชั่นพิเศษ1แถม1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายนะครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok กูเม่มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รส1นะครับขอบคุณมากๆครับฝึกเป็นผีเฝ้าต้นมะม่วงมอบให้ทั้ง2 ท่านนะครับรถ1ครับขอบคุณมากๆนะครับซ้อมเป็นผีรอไว้แล้ว นี่ผมอ่านคอมเมนต์ไปก็นะโอ้โหสะใจนะเราคอมเมนต์กันแบบก็มีเหตุและผลนะฝึกเตรียมตัวเป็นผีบ้างแหละโอ้เยอะเลยนะฮะคุณผู้ชมขออนุญาตครับเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นหอมอร่อยเข้มสะใจนะครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมนะครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับขอบคุณมากๆครับบัดดี้ดีนนะครับมอบให้ท่านละ1 ซองนะครับเอาละวิเคราะห์ก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปแอปซิโรโนนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะคุณเทพไทยครับก่อนที่จะไปถามทหารคุณเทพไทยมองไงเขาฝึกแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นการสร้างคอนเทนต์อะไรหรือเปล่าหรือมันจะฝึกอะไรมันออกกายบริหารยืดเส้นยืดสายอะไรหรือเปล่าเหมือนกับเต้นท่าอะไรคุณดูดิแล้วมีคาบอะไรในปากด้วยใช่ไหมเขาคาบแหละคาบขวดน้ำเหรอคาบขวดน้ำเหรอก็อาจจะหรือเป็นการฝึกการอดทน
ทนอะไรขนาดนี้กระโดดเย้งอย่างเงี้ยนี่ฝึกรอดอเขาจนไก่ยังเข้าท่ากว่านี้ผมจะบอกให้เข้มข้นกว่านี้อีกนะรอดออันนี้อะไรอ่ะเนี่ยผมว่ามันเลอะเทอะเขมรเนี่ยนะแล้วเอาคุณสังเกตดูมาแล้วก็ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ว่าเน้นเรื่องไสยศาสตร์อะไรหรือเปล่านะมนต์ดำอะไรเปล่านะ ไสยศาสตร์มีไหม เขาเชื่อดำไหมเพราะว่าคุณเห็นเนี่ยคราวก่อนหน้านี้ที่เอารูปใครต่อใครไปปลุกเสกแล้วเผาแล้วอะไรสารพัดอ่ะมันอวิชชาเยอะอันนี้เสียถ้าเขาเรียกอะไรเสียมันเสียหายถึงอุลมาเน็ตนะนักเรียนนายร้อยเวทปอยนะ แล้วมาดูลูกน้องเนี่ยนายกจบเวทปอยมา แล้วดูลูกน้องมาเต้นผีกองกอยอย่างเงี้ยเต้นผีปอบอย่างเงี้ยเอามาจากไหนอ่ะเนี่ยคุณเอามาจากไหนอ่ะคุณทินเนี่ยภาพเนี้ยก็จากเขาแหละใช่ป่ะจากไหนอันเนี้ย อันนี้มัน นี่คือเอามาจาก Army Military Force สำรองเนี่ยเขาบอกเขาฝึกเนี่ยฝึกหลักสูตรสิงโตคาบดาบเนี่ยเดี๋ยวเราจะขอความรู้จากทหารจริง ๆ เลยว่าของไทยเรามีอะไรนะมีเสือคาบดาบแล้วเวลาเราฝึกแบบไหนฝึกยังไงกระโดดไปกระโดดมาขาแพลงไงผมว่าเนี่ยนี่คอยดูแล้วกันขาแพลงเดี๋ยวไปหายาหมอนวดนู่นเดินกระเพลกห้อยมาก็มีแล้วก่อนที่จะไปฟังท่านรังสีนะอธิบายว่าการฝึกแบบนี้มันฝึกอะไร แล้วกองทัพบกไทยเรามีเสือคาบดาบเราฝึกกันยังไงขออนุญาตนิดเดียวสั้นๆฮะห้องน้ำที่ดีครับสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีนะครับแอปซิโรโนเป็นผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายนะครับที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนครับมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีตแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับคุณผู้ชมครับเรามาสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำด้วยแอปซิโรโนหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com นะครับ thailandpostmart.com ร้านชื่อว่า Thai Detergent Shop นะครับมอบให้ท่านละ2 ซองนะครับขอบคุณมากครับเอาท่านรังสีฮะเอาแบบตรงไปตรงมาเลยเจอแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมที่คอมเมนต์เข้ามาขออนุญาตนิดเดียวสั้นๆนิดเดียวนะฮะนี่ท่านรังสีอ่านนะเห็นนะคุณเทพไทยเห็นนะเข้ามาเนี่ยผีคาบเหรียญบ้างแหละไม่ต้องกังวลได้เป็นผีแน่นอนมันทำคอนเทนต์ให้คนไปกดไลค์ไปดูมันเยอะๆมันก็ได้ตังค์นึกออกแล้วเอาไว้หลอกผีทหารไทยตอนดึกๆครับไม่น่าใช่สิงโตนะผมว่านี่เข้ามาเยอะๆเลยนะฮะคอมเมนต์คุณผู้ชมครับเพราะอะไรนะฮะนี่คือ BrainTech Tri Screen ครับเป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันทั้งสีหน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook ถ้าสนใจนะครับหน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับนี่ฮะสิงโตร้องไห้เลย คอมเมนต์ผมบอกเลยนะการคอมเมนต์นะผมว่าชาติไทยนี่มาอันดับหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณดูจาก BrainTech Tri Screen ของเราเนี่ยจอเสริมเนี่ยคุณเห็นคอมเมนต์เข้ามาเลยครับท่านรังสีครับฝึกแบบนี้อันนี้คือเขาทำคอนเทนต์เพื่อสร้างความผ่อนคลายหรือว่าไม่แบบนี้ถ้าคิดในแง่ดีเนี่ยฮุนเซนเนี่ยมันเหนือกว่าขงเบ้งเหนือกว่าคุณจำได้ไหมขงเบ้งอ่ะตอนที่ขงเบ้งไม่มีกำลังทหารเลยแต่ขงเบ้งบอกว่าให้ไปเตรียมขิมมาแล้วขงเบ้งก็นั่งตีขิมเดินประตูเมืองจนข้าศึกไม่กล้าเข้าเมืองเพราะคิดว่าโหขงเบ้งมันมีอารมณ์ขนาดนี้แสดงว่าข้างในเมืองพร้อมแล้ว อันนี้ก็อาจจะเป็นภาพที่ไอ้ฮุนเซนมันมาทำให้เราประมาทไงว่ามันใช่ไหมมันฝึกแบบนี้ไม่มีน้ำยามันอาจจะทำให้เราประมาทเนี่ยรับลวงพรางมันอาจจะเป็นยุทธศาสตร์ถ้ามันคิดแบบนั้นมันก็เหนือกว่าขงเบ้งอีกนะเพราะว่าขงเบ้งเนี่ยเป็นพันปีมาโลกปัจจุบันมี AI นี่มันยังทำคอนเทนต์นี้แล้วถ้าคนไทยเชื่อด้วยใช่ไหมอันนี้คือคิดง่ายดีนะฮุนเซนมึงแน่นอนแต่ถ้าคิดในแง่ร้ายคือว่าไอ้หลักสูตรนี่มึงไม่ใช่ไอ้สิงโตคาบดาบมึงหลักสูตรผีคาบขวดแล้วเนี่ยก็คือมันมีการฝึกแบบนี้ใช่ไหมฮะไม่มันเป็นหลักสูตรเวลาฝึกกระโดดการทำโทษเป็นการทำโทษมากกว่าใช่การทำโทษเวลาทหารเขาทำโทษเขาจะทำแบบนี้ก็คือให้มันโดดเพื่อออกกำลังขาอะไรเนี้ยนะซึ่งการฝึกของทหารเนี่ยคือแน่นอนกับพละกำลังถูกต้องไหมใช่กำลังขากำลังแขนไอ้แบบเนี้ยแล้วมันก็โดดแบบมุ่งๆซั่วๆจริงๆเขาต้องโดดแบบโดดกบอ่ะย่อลงไปอีกแล้วก็มือชูข้างหน้าแล้วก็โดดไปเรื่อยๆอันนั้นเขาเป็นการฝึกกำลังขาแต่อันนี้มันฝึกเขาเรียกไอ้เนี่ยหลักสูตรผีคาบขวดมันโดดเหมือนผีจีนแล้วมันคาบขวดอยู่แต่นี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นการฝึกพละกำลังให้เขามีกำลังขาไงแต่ว่าที่บอกว่าอย่างถ้าก็คือมันเละอ่ะมันก็เละแบบฮุนเซนน่ะคุณดูมันทำเป็นเล่นกันนะจริงๆทหารไทยเขาฝึกกำลังขาเขาไม่เล่นแบบนี้หรอกเขาก็
เขาก็ลงสุดขึ้นสุดเด้งแบบเหมือนกบโดดอะ อันนี้ผมเคยเห็น อ่า ต่างชาติอย่างอเมริกามีอะไรเวลาเขาฝึกเขาก็จะฝึกกล้ามขา แต่คิดในแง่ดีคือมันเอาภาพนี้ออกมามันต้องการให้เราประมาทเอ้ยมึงฝึกนี่กระจอกมันก็แสดงว่ามันเหนือของเบ้งอีกใช่ไหม เป็นไปได้ เออ เป็นไปได้สับขาเขาเรียกว่าสับขาหลอก อ้าวก็มัน สับขาหลอก โอ้โห เรา เรียกว่ามันยิ่งกว่าของเบ้งอีกไงคุณเซนรอบเนี้ยมันร้อยคนไทยเชื่อว่ามันไม่พร้อมรบอ่ะถ้าคิดในแง่ดีนะ แต่ถ้าคิดในแง่ร้ายคือมึงหมดมุกแล้ว มึงก็ปล่อยตามยถากรรมอะฝึกกันแบบเนี้ยเหมือนตัวตลกอ่ะ ฮะ ผมอยากเห็นหน้าครูฝึกจังเลยมีไหม มันมองได้สองแบบ ดูหน้าครูฝึก ไม่รู้ ดูดิว่าครู เนี่ย ฝึก เนี่ยอยู่ มันยังไง ข้างๆเนี่ยที่เขาถือไม้อยู่นี่ อ่ะ ที่เขาถือไม้อยู่นี่ นี่ครูฝึกนะ นี่มีคุณผู้ชมเขาด่าผมด้วยเนี่ยอย่าถามว่าไทยฝึกแบบไหนสติ เวลาผมบอกว่าฝึกแบบไหนความหมายคือถ้าฝึกแบบอย่างเงี้ยมีไหมนะไม่มีก็อย่างที่ท่านบอกว่าฝึกแบบกบผมก็จบอยู่แค่นั้นคงไม่ได้มานั่งอธิบายเลยนะครับท่านคงไม่ได้แบบว่า ต้องมานั่งที่บอกว่าเราฝึกแบบนี้เพื่อที่จะอะไรคงไม่ขนาดนั้นมั้งครับโอเคฮะแต่ว่ายอมรับน้อมรับคอมเมนต์ครับน้อมรับคอมเมนต์ครับวันหลังจะไม่ถาม ว่าฝึกแบบไหนเอาเป็นว่าเรามีฝึกแบบนี้หรือเปล่าต้องถามอย่างนี้ ภาษาไทยมันเข้มอันนี้รอดอยังฝึกดีกว่านี้ก็แล้วกันเอาเลยว่ะผมเห็นแล้วเนี่ยผมตลกอ่ะผมว่าเป็นเรื่องตลกอ่ะผมว่า แต่อย่างที่ท่านรังสีพูดนะครับว่าถ้าเขาทำภาพออกมาแบบนี้เขาอาจจะจงใจหรือเปล่า จงใจเพื่อที่จะให้เราเข้าใจว่าเขาเป็นอย่างนี้ ใช่ ไหมฮะแล้วก็ภาพต่างๆที่ท่านรังสีเคยตั้งข้อสังเกตเหมือนกันอย่างเช่นรถถังเก่าๆหรืออะไรเนี่ยออกมาแล้วอาวุธวิธีฝึกยิงที่เขามีการฝึกยิงเขาสับขาหลอกแล้ว สับขาหลอกของจง คุณรู้จักคุณเซน ที่ห ไม่ใช่เหรอคุณเซนเขาสับขาหลอก มันมีหรือเปล่าล่ะของจริงอ่ะถ้ามันมีของจริงให้เห็นก็ว่าไปอย่างว่านี่สับขาหลอกของจริงก็ไม่ได้ดีกว่านี้คุณเห็นไหมเวลารบกันน่ะทหารที่อยู่ชายแดนวันก่อนก็รองเท้าแตะใส่รองเท้าแตะก็มีทหารเอาทหารแก่ๆมาเอาเหมือนทหารแก่ๆมาอยู่แถวชายแดน มีความรู้สึกว่าโอเคตายก็ตายไปก็เหมือนกับเอามาเป็นโลกมนุษย์อ่ะ ครับ ผมว่า ครับ แล้วถ้าไอ้อุนเซนเนี่ย โอเค ไม่ได้สบประมาทไม่ได้ดูถูกเขานะ ฮะ แต่ว่าอุนเซนฟังดูผมว่าแล้วถ้าคุณอ่ะ อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวพอวันนี้เรารายงานไปปุ๊บเรื่องเงียบนะท่านรังสีเรื่องเงียบสักพักนึงนะเดี๋ยวเขมรก็จะมีอะไรที่มันให้ มาอีกเป็นประเด็นขึ้นมาอีก เป็นประเด็นขึ้นมาอีก ไม่จบสิ้นนะเนี่ย กลับมา คุณก็เป็นเหยื่ออุนเซนนะอุนเซนก็สร้างเรื่องคุณก็ต้องเอาไว้พวกผมมาวิจารณ์อีก ก็วิจารณ์อุนเซนอีกเดี๋ยวอุนเซนก็สร้างเรื่องมาอีก มีเมื่อกี้นี้ผมเจอที่ข้างล่าง เจอพี่นกน้อย พี่นกน้อยที่ดูแลพี่เบิร์ดธงชัย พัฒนาถาบุตร ก็เข้ามาเดินแล้วพี่นกน้อย พี่นกน้อยพัฒนาถาบุตรนามสกุลนี่คุ้นมากเลยนะฮะ พี่แมวไงเสแมวไง ใช่ นามสกุลเดียวกันไง พี่นกน้อยบอกพี่ชายผมมาบ้างเปล่าพี่ชายคุณคนไหนอะผมไม่เคยรู้มาก่อนนะ เหรอ anyway แต่พี่นกน้อยบอกอะไรผมรู้ว่าทินอย่าเครียดมากนะรายการน่ะโอเคนะให้หาอะไรนะให้มีความบันเทิงบ้าง อย่าเครียดมากนะคุณทิน เอาผมมา ครับพี่นกน้อยขอบ ไม่ คุณ บันเทิง ครับ ถามพี่นกน้อยเนี่ยเทพไทยมายังไม่บันเทิงอีกเหรอเนี่ย ไม่บางเราก็ต้องมีสาระบนไร้สาระบ้างให้ ตอนนี้มีตั้งบันเทิงไงสนุก โอเค มีสาระแบบบันเทิงไงบันเทิงแบบมีสาระ ขอบคุณมากๆนะครับ เราติดตามกันต่อไป และเราจะไม่ประมาทและแน่นอนฮะปกป้องอธิปไตยของไทย แล้วก็คงต้องตอบโต้กลับไปที่กัมพูชานะครับ โดยเฉพาะใน Tom Andrews นะฮะ Open invitation for Mr. Andrews ก็เปิดนะฮะรับเชิญ เพราะว่าเขามาเมืองไทยบ่อยใช่ไหมครับ ครับ ถ้าสมมติเกิดคุณ Tom Andrews นะ if you like please you're more than welcome to come on my show and then let's have a conversation ก็คือมาพูดคุยกันในรายการได้นะครับเผื่อจะได้ข้อมูลจากฝั่งเขาว่าเขาคิดอะไรยังไง แล้วเราจะได้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องให้กับเขา ครับ นะครับ ครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ทั้งหมดนี้ที่ผมไปเทียนครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ